จากศพในส้วมซึมที่ถูกคนปัสสาวะรดสู่ผู้กำหนดชะตา7 แคว้นชายผู้ถูกนายจ้างสั่งซ้อมจนฟันหักซี่โครงร้าวใช้อะไรฟื้นคืนชีพกลับมาผงาดเหนือบัลลังก์ฉินนี่ไม่ใช่แค่การล้างแค้นส่วนตัวแต่คือการปฏิวัติยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลที่จะทำให้โลกต้องจดจำโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 28 กลยุทธ์ตีใกล้ผูกมิตรไกลการกลับมาของฟ้านซุยสู่ยอดกุนซือแคว้นฉินท่านผู้ฟังครับในชีวิตของคนเราบาดแผลที่สร้างความเจ็บปวดทรมานที่สุดบางครั้งอาจไม่ใช่บาดแผลที่เกิดจากคมดาบหรือคมหอกที่ฟาดฟันลงบนเรือนร่างแต่มันคือบาดแผลที่เกิดจากการถูกกระชากเอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โยนทิ้งลงไปคลุกฝุ่นและถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีในยุคจ้านกัวยุคที่ผู้คนต่างห้ำหั่นกันเพื่ออำนาจและความอยู่รอดเราได้เห็นเรื่องราวของคุณชายผู้สูงศักดิ์ที่ยอมลดตัวลงไปคบหาคนชั้นล่างเพื่อซื้อใจคนมามากมายแต่สำหรับ EP นี้เรื่องราวที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสัมผัสมันคือการพลิกมุมมองจากหน้ามือเป็นหลังมือครับเราจะไม่ได้มองโลกผ่านสายตาของกษัตริย์หรือคุณชายผู้มีบริวารนับพันอีกต่อไปแต่เราจะดำดิ่งลงไปมองโลกผ่านสายตาของคนชั้นล่างสุดชายผู้ยากจนข้นแค้นชายผู้ถูกสังคมโบยตีจนกระดูกแหลกเหลวและถูกโยนทิ้งให้จมกองอุจจาระและปัสสาวะเพื่อรอความตายทว่าชายผู้ที่ตกต่ำจนถึงขีดสุดผู้นี้กลับใช้ความแค้นที่สุมอกหล่อหลอมเป็นปัญญายาณที่แหลมคมยิ่งกว่ากระบี่เล่มใดก้าวขึ้นมาบงการชะตากรรมของแผ่นดินจีนทั้งแผ่นดินนามของเขาคือฟ้านซุยซึ่งหากท่านผู้ฟังเป็นคอพงศาวดารจีนฉบับดั้งเดิมก็คงจะคุ้นเคยกับชื่อในสำเนียงแต้จิ๋วของเขาเป็นอย่างดีนั่นก็คือฮ่วมซุยนั่นเองครับนับจากวินาทีนี้ไปประวัติศาสตร์จะจารึกชื่อของเขาด้วยเลือดและน้ำตาฟ้านซุยเป็นชาวแคว้นเว่ยโดยกำเนิดครับแคว้นเว่ยในเวลานั้นแม้จะเป็นมหาอำนาจที่ตั้งอยู่ใจกลางแผ่นดินตรงง้วนแต่ก็เป็นแคว้นที่มีระบบราชการและการแบ่งชนชั้นที่เข้มงวดและเน่าเฟะอย่างหนักหากคุณไม่มีเงินทองไม่มีเส้นสายหรือไม่มีชาติกำเนิดที่สูงส่งต่อให้คุณมีสติปัญญาปราดเปรื่องสามารถหยั่งรู้ฟ้าดินได้คุณก็เป็นได้แค่ฝุ่นผงที่ไม่มีใครเหลียวแลฟ้านซุยคือตัวแทนของความอายุติธรรมนั้นครับเขาเป็นชายหนุ่มที่ยากจนข้นแค้นบ้านช่องสอมซ่อแต่เขามีมันสมองที่อัจฉริยะเขาทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตให้กับการศึกษาตำราพิชัยสงครามปรัชญาการปกครองและศิลปะการทูตเขาอ่านขาดถึงจุดอ่อนจุดแข็งของทั้ง7มหาอำนาจในยุคจ้านกัวฟ้านซุยมีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าเขาอยากจะเข้าเฝ้ากษัตริย์แคว้นเว่ยเพื่อเสนอตัวเป็นกุนซือและนำพาแผ่นดินเกิดให้ยิ่งใหญ่แต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายครับการจะเข้าเฝ้ากษัตริย์ได้ต้องมีขุนนางผู้ใหญ่พาไปแนะนำและการจะให้ขุนนางผู้ใหญ่แนะนำก็ต้องมีทองคำไปติดสินบนเบิกทางฟ้านซุยไม่มีทองคำแม้แต่ก้อนเดียวเขาจึงไม่สามารถเข้าถึงศูนย์กลางอำนาจได้เลยเมื่อประตูบานใหญ่ถูกปิดตายฟ้านซุยจึงต้องยอมกลืนศักดิ์ศรีเดินเข้าทางประตูบานเล็กเขาตัดสินใจไปสมัครเป็นเหมินเค่อหรือข้ารับใช้ระดับล่างสุดในสังกัดของขุนนางระดับกลางคนหนึ่งนามว่าสวีเจียสวีเจียเป็นขุนนางที่มีตำแหน่งเป็นถึงราชทูตของแคว้นเว่ยแต่ในสายตาของยอดคนสวีเจียเป็นเพียงข้าราชการดักดาษที่มีดีแค่การประจบสอพรไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้งทว่าฟ้านซุยก็จำต้องก้มหัวรับใช้ชายผู้นี้เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งสวีเจียจะมองเห็นความสามารถและช่วยดึงเขาขึ้นไปสู่ที่สูงและแล้วโอกาสที่ฟ้านซุยรอคอยก็มาถึงเมื่อราชสำนักแคว้นเว่ยมีคำสั่งให้สวีเจียเป็นราชทูตนำคณะเดินทางไปเจรจาความเมืองที่แคว้นฉีมหาอำนาจทางตะวันออกฟ้านซุยในฐานะผู้ติดตามระดับล่างก็ได้ร่วมเดินทางไปในขบวนด้วยการเดินทางสู่แคว้นฉีครั้งนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนที่นำพาทั้งความรุ่งโรจน์และความหายนะมาสู่ชีวิตของฟ้านซุยในคราวเดียวกันครับ
เมื่อคณะทูตแคว้นเว่ยเดินทางมาถึงราชสำนักแคว้นฉีกษัตริย์เซียงหวังแห่งแคว้นฉีได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างการเจรจาบนโต๊ะอาหารเหล่านักปราชญ์และขุนนางฝีปากกล้าของแคว้นฉีต่างพากันตั้งคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่แหลมคมกดดันและจงใจต้อนสวีเจียให้จนมุมสวีเจียผู้มีปัญญาตื้นเขินเริ่มมีอาการตะกุกตะกักเหงื่อแตกพลักตอบคำถามวกไปวนมาสร้างความอับอายให้กับแคว้นเว่ยเป็นอย่างยิ่งในวินาทีที่คณะทูตแคว้นเว่ยกำลังจะถูกเหยียบย่ำเกียรติภูมิฟ้านซุยผู้ซึ่งนั่งหลบอยู่ตรงมุมท้ายสุดของโต๊ะในฐานะผู้ติดตามชั้นผู้น้อยก็ไม่อาจทนดูความย่อยยับของแผ่นดินเกิดได้อีกต่อไปเขากระชับเสื้อผ้าป่านเก่าๆของตนลุกขึ้นยืนอย่างสง่าผ่าเผยแล้วก้าวเดินออกมารับหน้าแทนเจ้านายของตนเองฟ้านซุยใช้วาทศิลป์ที่คมกริบราวกับกระบี่วิเศษตอบโต้คำถามของเหล่านักปราชญ์แคว้นฉีได้อย่างหมดจดไร้ช่องโหว่เขาหยิบยกประวัติศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์และตรรกะที่ลึกล้ำมาหักล้างจนขุนนางแคว้นฉีหน้าโน้นไปตามๆกันน้ำเสียงของเขากังวานท่าทีของเขาสงบนิ่งทรงพลังเสียจนผู้คนทั้งท้อมพระโรงต้องตกตะลึงกษัตริย์แห่งแคว้นฉีทอดพระเนตรดูชายร่างสูบผอมในชุดหม้อห้อมผู้นี้ด้วยความทึ่งสุดขีดพระองค์ทรงเห็นประกายของมังกรที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างของข้ารับใช้กษัตริย์ฉีทรงชื่นชมในสติปัญญาของฟ้านซุยเป็นอย่างมากถึงขั้นมีรับสั่งลับๆให้คนนำทองคำ10 ชั่งพร้อมด้วยเนื้อวัวและสุราชั้นเลิศล่อไปมอบให้กับฟ้านซุยถึงที่พักเพื่อเป็นการซื้อใจและหวังจะดึงตัวยอดกุนซือผู้นี้มาอยู่รับใช้แคว้นฉีฟ้านซุยเป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อแคว้นเว่ยครับเขาปฏิเสธไม่ยอมรับทองคำและของกำนันเหล่านั้นและยืนกรานที่จะเดินทางกลับไปรับใช้แคว้นเว่ยดังเดิมแต่ท่านผู้ฟังครับความลับไม่มีในโลกโดยเฉพาะในวงการทูตที่เต็มไปด้วยสายลับและหูตาข่าวที่กษัตริย์ฉีแอบส่งทองคำไปกำนันให้ฟ้านซุยล่วงรู้ไปถึงหูของสวีเจียเข้าจนได้ท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของสวีเจียดูนะครับตัวเขาเป็นถึงหัวหน้าคณะทูตเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่แต่กษัตริย์ฉีกลับไม่เห็นหัวไม่เคยมอบทองคำให้แม้แต่ก้อนเดียวในขณะที่ไอ้ลูกน้องชั้นต่ำที่เดินตามหลังต้อยๆกลับได้ซีนโดดเด่นได้รับการยกย่องและได้รับรางวัลล้ำค่าความอิจฉาริษยาริ้วรอยแห่งการเสียหน้าและความเกลียดชังปะทุขึ้นในใจของสวีเจียอย่างรุนแรงทว่าสัญชาตญาณของคนชั่วมักจะหาเหตุผลมาสนับสนุนความริษยาของตนเองเสมอสวีเจียไม่ได้มองว่าฟ้านซุยเก่งกาจแต่เขากลับผูกโยงเรื่องราวไปในทางที่เลวร้ายที่สุดไอ้ขี้ข้าชั้นต่ำอย่างมันมีเหตุผลอะไรที่กษัตริย์ฉีจะต้องมอบทองคำให้มากมายขนาดนั้นมันต้องไม่ใช่แค่การชื่นชมฝีปากแน่ๆมันจะต้องแอบนำความลับทางการทหารของแคว้นเว่ยเราไปขายให้กับแคว้นฉีเพื่อแลกกับทองคำพวกนี้เป็นแน่แท้ใช่แล้วมันคือไส้ศึกมันคือคนขายชาติความอิจฉาบังตาจนตรกะวิบัติไปหมดครับสวีเจียเก็บความแค้นนี้ไว้ในใจตลอดการเดินทางกลับเมื่อคณะทูตเดินทางกลับมาถึงนครต้าเหลียงเมืองหลวงของแคว้นเว่ยสวีเจียไม่รอช้าเขารีบพุ่งตรงไปที่จวนของเว่ยฉีทันทีเว่ยฉีผู้นี้ไม่ใช่ขุนนางธรรมดานะครับเขาคือเชื้อพระวงศ์ระดับสูงและดำรงตำแหน่งเป็นถึงอัครมหาเสนาบดีผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จในราชสำนักแคว้นเว่ยเว่ยฉีเป็นคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยมหูเบาและชอบใช้อำนาจบาดใหญ่เมื่อสวีเจียเข้าพบเว่ยฉีเขาก็ใส่ไฟฟ้านซุยอย่างไม่ยั้งปั้นน้ำเป็นตัวเล่าว่าฟ้านซุยทำตัวกำเริบเสบสารที่แคว้นฉีและที่สำคัญที่สุดคือฟ้านซุยได้ลอบขายความลับของชาติให้กับกษัตริย์ฉีจนได้รับทองคำก้อนโตกลับมาเมื่อเว่ยฉีได้ยินคำว่าขายชาติโทสะของเขาก็พลุ่งพล่านขึ้นมาทันทีในยุคแห่งสงครามการเป็นไส้ศึกคือโทษกบฏร้ายแรงที่สุดเว่ยฉีไม่ได้คิดจะสืบสวนหาความจริงไม่ได้คิดจะเปิดศาลไต่สวนแต่อย่างใดสำหรับเขาชีวิตของข้ารับใช้ชั้นต่ำก็เหมือนมดปลวกจะบี้ทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้เว่ยฉีออกคำสั่งทันที
ไปลากตัวไอ้คนทรยศนั่นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะทรมานมันให้สารภาพด้วยมือของข้าเอง เย็นวันนั้นในขณะที่ฟ้านซุยกำลังพักผ่อนอยู่ในเรือนซอมซ่อของตนกองทหารร่างกำยำก็พังประตูเข้ามาจับตัวเขามัดไพร่หลังลากถูลู่ถูกังไปตามพื้นถนนมุ่งหน้าสู่จวนอันโออาของอัครมหาเสนาบดีเว่ยฉีเมื่อถูกลากเข้ามาในโถงใหญ่ฟ้านซุยพบว่าเว่ยฉีกำลังนั่งดื่มสุราจัดงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่กับเหล่าขุนนางประจบสอพรรวมถึงสวีเจียที่นั่งยิ้มเยาะอยู่ข้างๆบรรยากาศของงานเลี้ยงที่หรูหรากลับกลายเป็นศาลเตี้ยที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายเว่ยฉีวางจอกสุราลงชี้หน้าฟ้านซุยแล้วตวาดเสียงดังก้องไอเดรัจฉานเนรคุณแคว้นเว่ยให้ที่ซุกหัวนอนแก่เจ้าแต่เจ้ากลับบังอาจนำความลับของชาติไปเร่ขายให้แคว้นฉีเพื่อแลกกับเศษทองวันนี้หากเจ้าไม่ยอมสารภาพข้าจะตีเจ้าให้กระดูกแหลกละเอียดเป็นผุยผงฟ้านซุยเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเขารีบคุกเข่าโขกศีรษะร้องกราบทูลด้วยความบริสุทธิ์ใจใต้เท้าโปรดเมตตาด้วยข้าน้อยถูกใส่ร้ายข้าน้อยรักแคว้นเว่ยยิ่งกว่าชีวิตข้าน้อยปฏิเสธทองคำของแคว้นฉีไปทั้งหมดแล้วใต้เท้าสามารถส่งคนไปสืบดูได้ข้าน้อยไม่เคยแพร่งพรายความลับใดๆเลยแม้แต่คำเดียวหุบปากเว่ยฉีคำรามก้องเจ้าคิดว่าข้าโง่หรือขุนนางระดับหัวหน้าทูตอย่างสวีเจียจะเอาเกียรติยศมาโกหกใส่ร้ายไอ้ขี้ข้าอย่างเจ้าไปเพื่ออะไรทหารโบยมันโบยจนกว่ามันจะยอมเปิดปากสารภาพท่านผู้ฟังครับวินาทีนั้นคือนรกบนดินอย่างแท้จริงครับทหารร่างยักษ์2 คนก้าวเข้ามาพร้อมกับท่อนไม้ไผ่หนาเตอะที่ใช้สำหรับทรมานนักโทษโดยเฉพาะพวกเขากระชากเสื้อผ้าของฟ้านซุยออกจนเหลือแต่ร่างกายท่อนบนที่สู้ผอมแล้วระดมฟาดท่อนไม้ไผ่ลงบนแผ่นหลังและหน้าอกของเขาราวกับพายุคลั่งพัวเสียงไม้กระทบเนื้อดังกึกก้องไปทั่วโถงจัดเลี้ยงผสมผสานกับเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะของเหล่าขุนนางที่นั่งจิบสุราดูการทรมานประหนึ่งชมมหรสพฟ้านซุยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสผิวหนังของเขาฉีกขาดเลือดสดๆสาดกระเซ็นเปรอะเปื้อนพื้นศิลาสารภาพมาไอ้คนขายชาติทหารตะคอกพร้อมกับฟาดไม้ลงไปอย่างสุดแรงข้าไม่ได้ทำฟ้านซุยกัดฟันตอบเลือดไหลทะลักออกจากมุมปากการที่ฟ้านซุยยืนกรานปฏิเสธยิ่งทำให้เว่ยฉีโกรธจัดราวกับถูกท้าทายอำนาจอัครมหาเสนาบดีลุกขึ้นจากต่างที่นั่งเดินดุ่มๆเข้ามาหาฟ้านซุยที่นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นเว่ยฉีคว้าท่อนไม้ไผ่มาจากมือทหารแล้วลงมือฟาดฟันด้วยตัวเองด้วยแรงของอัครมหาเสนาบดีที่โกรธเกรี้ยวท่อนไม้ถูกขวดเข้าที่ชายโครงของฟ้านซุยอย่างจังกรบเสียงกระดูกซี่โครงหักลั่นดังชัดเจนฟ้านซุยตาเหลือกค้างความเจ็บปวดทะลวงลึกทะลุขัวหัวใจจนแทบขาดใจแต่การทรมานยังไม่จบเพียงแค่นั้นเว่ยฉีเงื้อไม้ขึ้นสูงแล้วฟาดเข้าที่ใบหน้าของฟ้านซุยอย่างโหดเหี้ยมเพี้ยแรงกระแทกทำให้ฟันในปากของฟ้านซุยหักกระเด็นหลุดออกมาพร้อมกับลิ่มเลือดเขาสำลักเลือดเนื้อของตนเองร่างกายกระตุกเกร็งไปทั้งตัวในวินาทีที่สติสัมปชัญญะกำลังจะดับวูบลงฟ้านซุยผู้ชาญฉลาดตระหนักได้ทันทีว่าความตายกำลังยืนรอเขาอยู่ตรงหน้าแล้วต่อให้เขาอ้าปากปฏิเสธความจริงจนเลือดหยดสุดท้ายเว่ยฉีและสวีเจียก็จะไม่มีวันหยุดตีพวกมันตั้งใจจะเอาชีวิตเขาให้ตายคาที่เพื่อปิดปากและระบายความแค้นหากข้ายังส่งเสียงร้องพวกมันก็จะตีข้าต่อไปทางรอดเดียวของข้าคือต้องทำตัวให้เป็นศพฟ้านซุยกัดฟันกลืนความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเหนือจินตนาการเขาหยุดดิ้นรนปล่อยร่างกายให้ร่วงหล่นกระแทกพื้นราวกับตุ๊กตาผ้าขาดเขาผ่อนลมหายใจให้แผ่วเบาที่สุดกลั้นเสียงครางรูดม่านตาให้เหลือกค้าง
และหยุดการขยับเขยื้อนของกล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกาย เขาแกล้งตายอย่างแนบเนียนที่สุด ทหารคนหนึ่งฟาดซ้ำลงไปอีก2-3 ทีเมื่อเห็นว่าร่างที่เปื้อนเลือดนั้นไม่ตอบสนองไม่หดเกรงและไม่มีเสียงร้องเล็ดลอดออกมาทหารผู้นั้นจึงโยนไม้ไผ่ทิ้งก้มลงเอาอังมือที่จมูกของฟ้านซุยแล้วหันไปกราบทูลเว่ยฉีเรียนใต้เท้ามันสิ้นใจตายแล้วขอรับเว่ยฉีหอบหายใจด้วยความเหนื่อยหอบจากการลงมือเขามองดูร่างที่แหลกเหลวของฟ้านซุยด้วยสายตารังเกียจราวกับมองดูซากหนูที่ถูกรถม้าทับไอ้สุวะทนมือทนเท้าได้แค่นี้เองหรือยังไม่ทันได้สารภาพความจริงเลยก็ชิงตายไปซะแล้วเว่ยฉีบ้วนน้ำลายรดร่างของฟ้านซุยเอาเถอะในเมื่อมันตายแล้วก็เอาศพของมันไปโยนทิ้งไว้ในส้วมซึมหลังจวนให้พวกแขกเรือของข้าทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ไปปัสสาวะรดใส่หน้ามันเพื่อเป็นการประจานให้ทุกคนได้รู้ว่าจุดจบของผู้ที่บังอาจทรยศต่อแคว้นเว่ยมันจะต้องเน่าเหม็นและอัปยศไปถึงปรโลกทหารรับคำสั่งคว้าข้อเท้าทั้งสองข้างของฟ้านซุยลากร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะไปตามทางเดินมุ่งหน้าสู่สถานที่ที่โสมมที่สุดในจวนส้วมซึมในยุคโบราณไม่ได้เป็นห้องน้ำมิดชิดแบบที่เราคุ้นเคยกันนะครับท่านผู้ฟังแต่มันคือหลุมลึกที่กุดไว้หลังกำแพงกลิ่นเหม็นเน่าของอุจจาระและปัสสาวะหมักหมมคละคลุ้งจนแสบจมูกร่างของฟ้านซุยถูกเหวี่ยงตกลงไปกระแทกกับพื้นโคลนที่ชื้นแฉะและเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลความหนาวเหน็บของยามราตรีแทรกซึมเข้าสู่บาดแผลที่เปิดกว้างและสิ่งที่โหดร้ายที่สุดก็คือคำสั่งของเว่ยฉีเหล่าขุนนางประจบสอพลอที่กำลังเมาไม้สุราต่างพากันเดินโซเซออกมาที่ส้วมซึมพวกเขายืนเรียงรายอยู่เหนือหลุมปลดกางเกงออกแล้วหัวเราะร่วนแข่งกันถ่ายปัสสาวะรดลงบนร่างและใบหน้าของฟ้านซุย รับไปซะไอ้คนขายชาติคุณนางคนหนึ่งตะโกนนี่คือน้ำจันทร์ชั้นดีที่ข้าจะมอบให้เจ้าเดินทางไปปรโลกอีกคนผสมโรงสายน้ำปัสสาวะที่อุ่นวาบและเหม็นฉุนสาดกระเซ็นรดใบหน้ารดบาดแผลที่ฉีกขาดและไหลเข้าสู่ปากที่ไร้ฟันของฟ้านซุยท่านผู้ฟังครับลองนึกภาพตามว่ามันจะเจ็บปวดและทรมานถึงเพียงไหนทั้งร่างกายที่ซี่โครงหักจนหายใจแทบไม่ออกทั้งความแสบร้อนเมื่อน้ำปัสสาวะสัมผัสแผลสดและที่สำคัญที่สุดคือความอัปยศอดสูที่กรีดลึกลงไปในจิตวิญญาณการถูกกระทำย่ำยีเยี่ยงเดรัจฉานโดยที่ไม่สามารถอ้าปากร้องหรือขยับตัวปัดป้องได้เลยแม้แต่น้อยเพราะหากเขาขยับเพียงนิดเดียวความตายที่แท้จริงจะมาเยือนทันทีฟ้านซุยนอนจมกองมูดและคูดหลับตาแน่นสนิทกลั้นลมหายใจจนหน้าดำหน้าแดงในความมืดมิดและกลิ่นเหม็นเน่าที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุดในโลกนี้ในขณะที่ร่างกายของเขากำลังจะดับสูญทว่าจิตวิญญาณของเขากลับสว่างวาบขึ้นด้วยไฟบรรลัยกันเว่ยฉีสวีเจียพวกเจ้าจำเอาไว้หากฟ้ายังมีตาหากข้าฟ้านซุยผู้นี้รอดชีวิตออกไปจากนรกขุมนี้ได้เมื่อใดข้าจะกลับมาคิดบัญชีแค้นกับพวกเจ้าอย่างสาสมข้าจะทำให้พวกเจ้าต้องคุกเข่าร้องขอความตายจากข้าจะขอสาบานด้วยเลือดและน้ำตาแรงอาฆาตพยาบาทที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์จ้านกัวได้ก่อตัวขึ้นแล้วในส้วมซึมอันมืดมิดแห่งนี้ครับศพที่กำลังถูกปัสสาวะรดผู้นี้จะใช้สติปัญญาและวิชาเอาตัวรอดหนีออกจากเงื้อมมือมัจจุราชได้อย่างไรการเดินทางสู่มหาอำนาจตะวันตกเพื่อชำระแค้นจะต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างติดตามการฟื้นคืนชีพจากกองอุจจาระสู่จุดสูงสุดของแผ่นดินได้ในพาร์ท 2ครับท่านผู้ฟังครับ
ความเงียบงัดในยามราตรีที่ปกคลุมจวนอัครมหาเสนาบดีเว่ยฉีในคืนนั้นมันช่างเป็นความเงียบที่เยือกเย็นและน่าสะอิดสะเอียนอย่างถึงที่สุดกลิ่นคาวเลือดที่เริ่มแห้งกรังคระคลุ้งไปกับกลิ่นเน่าเหม็นของสิ่งปฏิกูลในหลุมซ่วมฟ้านซุยยังคงนอนแน่นิ่งร่างกายของเขาสั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บและพิษบาดแผลกระดูกซี่โครงที่หักทิ่มแทงปอดทุกครั้งที่เขาพยายามจะหายใจแต่อย่างที่ผมบอกท่านผู้ฟังไว้ครับสิ่งเดียวที่ยังประคองชีวิตของเขาไว้ไม่ใช่หยูกยาแต่คือเพลิงแค้นที่แผดเผาอยู่ในวิญญาณเมื่อแสงโคมไฟจากงานเลี้ยงค่อยๆดับลงและเสียงหัวเราะเยาะหยันของเหล่านักดื่มจางหายไปเหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรและลมหนาวพัดผ่านฟ้านซุยลืมตาขึ้นช้าๆท่ามกลางความมืดมิดเขามองเห็นทหารยามผู้หนึ่งเดินถือตะเกียงผ่านมาใกล้หลุมซ่วมทหารผู้นี้มีหน้าที่คอยเฝ้าไม่ให้ใครมาเคลื่อนย้ายศพของเขาตามคำสั่งของเว่ยฉีฟ้านซุยรู้ดีว่านี่คือโอกาสสุดท้ายหากเขารอจนถึงรุ่งเช้าทหารจะมาลากร่างของเขาไปทิ้งที่ป่าช้าหรือให้แร้งกินและเมื่อนั้นเขาจะตายจริงๆเขาฝืนความเจ็บปวดที่แทบจะทำให้สติหลุดลอยรวบรวมกำลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดส่งเสียงกระซิบที่แหบพร่าและสั่นเครือออกมาจากกองขี้พี่ชายท่านนั้นโปรดเมตตาข้าด้วยทหารยามสะดุ้งสุดตัวเขาเกือบจะโยนตะเกียงทิ้งด้วยความตกใจผีหลอกทหารผู้นั้นถอยกรูดด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดข้ายังไม่ตายข้าเป็นคนฟ้านซุยรีบเอ่ยต่อก่อนที่ทหารจะวิ่งหนีไปพี่ชายท่านเห็นสภาพของข้าแล้วข้าถูกใส่ร้ายข้าถูกย่ำยีถึงเพียงนี้หากท่านยอมช่วยพาลูกนกที่ปีกหักคนนี้หนีออกไปจากนรกแห่งนี้ได้ข้าขอเอาชีวิตเป็นเดิมพันว่าในวันข้างหน้าข้าจะตอบแทนท่านด้วยทองคำและหยกมหาศาลอย่างที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตท่านผู้ฟังครับวาทศิลป์ของฟ้านซุยนั้นร้ายกาจนักแม้ในยามที่เขานอนจมกองอุจจาระเขายังรู้วิธีการเล่นกับความโลภและความเมตตาในใจมนุษย์เขาไม่ได้อ้อนวอนขอชีวิตอย่างเดียวแต่เขาสัญญาถึงอนาคตทหารยามผู้นั้นหยุดชะงักเขาเพ่งมองลงไปในหลุมเห็นชายที่แหลกเหลวแต่ดวงตายังทอประกายเด็ดเดี่ยวอย่างน่าประหลาดทหารผู้นี้เองก็คงจะเบื่อหน่ายกับความโหดเหี้ยมของเว่ยฉีอยู่เป็นทุนเดิมประกอบกับคำมั่นสัญญาเรื่องทองคำที่ดูมีน้ำหนักอย่างประหลาดจากชายผู้นี้เขาจึงตัดสินใจทำเรื่องที่เสี่ยงต่อการหัวขาดเขาลอบดึงร่างของฟ้านซุยขึ้นมาจากหลุมซ่วมนำร่างที่เหม็นโฉนั้นไปล้างตัวอย่างลวกๆแล้วหาผ้าเก่าๆมาห่อหุ้มไว้ก่อนจะลอบพาส่งออกไปทางประตูลับหลังจวนในยามที่เวรยามเผลอทหารผู้นั้นนำฟ้านซุยไปส่งที่บ้านของชายผู้หนึ่งนามว่าเจิ้งอันผิงสหายสนิทเพียงคนเดียวที่ฟ้านซุยไว้ใจที่สุดเมื่อเจิ้งอันผิงเปิดประตูมาเห็นสภาพของเพื่อนรักเขาแทบจะจำฟ้านซุยไม่ได้ใบหน้าบวมเป่งฟันหักเกือบหมดปากร่างกายเต็มไปด้วยรอยไหม้และรอยไม้เจิ้งอันผิงรีบพยุงฟ้านซุยเข้าไปซ่อนตัวในห้องลับใต้ดินทันทีฟ้านซุยใครทำกับเจ้าถึงเพียงนี้เจิ้งอันผิงถามด้วยน้ำตาฟ้านซุยไม่ได้ตอบในทันทีเขาหายใจหอบถี่ก่อนจะเค้นคำพูดออกมาจดจำชื่อพวกมันไว้เว่ยฉีสวีเจียและตั้งแต่วันนี้ไปในแคว้นเว่ยจะไม่มีคนชื่อฟ้านซุยอีกต่อไปข้าจะเปลี่ยนชื่อเป็นจางลู่ข้าจะอยู่ในเงามืดเพื่อรอวันที่แสงอาทิตย์จะแผดเผาพวกมันเวลาผ่านไปหลายเดือนฟ้านซุยซ่อนตัวอยู่ในห้องลับใต้ดินของเจิ้งอันผิงรักษาแผลใจและแผลกายอย่างเงียบเชียบเขาทนฟังข่าวลือในเมืองที่บอกว่าฟ้านซุยตายไปแล้วด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นทุกวันที่ผ่านไปคือการลับสมองให้คมกริบเขาเฝ้าติดตามข่าวสารบ้านเมืองและการเมืองของ7แคว้นผ่านทางเจิ้งอันผิงจนเขารู้ว่าในบรรดา7มหาอำนาจมีเพียงแคว้นเดียวเท่านั้นที่จะเป็นเวทีให้เขากลับมาผงาดได้นั่นคือแคว้นฉินแคว้นฉินในยามนั้นกำลังมองหาทรัพยากรมนุษย์ระดับสมองไหลเข้าสู่ประเทศ
และประจวบเหมาะเหลือเกินครับท่านผู้ฟังเหมือนสวรรค์จะเข้าข้างคนถูกกระทำ ในปีนั้นกษัตริย์แคว้นฉินได้ส่งทูตคนหนึ่งนามว่าหวังจีเดินทางมายังแคว้นเว่ยเพื่อเจรจาสัมพันธไมตรีเจิ้งอันผิงที่แฝงตัวเป็นข้ารับใช้ในจวนรับรองทูตเห็นเป็นโอกาสทองเขาจึงลอบเข้าไปพบหวังจีและเอ่ยคำพูดที่น่าสนใจว่าใต้เท้าในแคว้นเว่ยของข้าพเจ้ามีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งซ่อนตัวอยู่เขาเป็นมังกรที่ซ่อนกายในบ่อโคลนสติปัญญาของเขาสามารถพลิกใต้ล่าได้ท่านสนใจจะพบเขาเป็นการส่วนตัวหรือไม่หวังจีเป็นคนตาถึงครับเขาเดินทางมาไกลเพื่อหายอดคนอยู่แล้วเขาจึงตกลงที่จะพบกับชายที่ชื่อจางลู่หรือฟ้านซุยในยามพิการเมื่อฟ้านซุยปรากฏตัวต่อหน้าหวังจีแม้เขาจะเดินกระโผกกระเพลกและใบหน้ายังมีรอยแผลเป็นที่น่ากลัวแต่ทันทีที่เขาเริ่มอ้าปากวิเคราะห์สถานการณ์โลกวิเคราะห์จุดอ่อนของแคว้นเว่ยจุดเด่นของแคว้นฉีและกับดักของแคว้นฉินหวังจีถึงกับต้องวางจอกสุราลงในทันทีท่านผู้ฟังครับฟ้านซุยไม่ได้พูดเหมือนคุณนางทั่วไปที่เยินยอแต่เขาพูดเหมือนคนที่มองเห็นแผนที่ทั้งโลกอยู่ในหัวเขาชี้ให้เห็นว่าทำไมแคว้นฉินถึงยังรวบรวมแผ่นดินไม่ได้เสียทีและกษัตริย์ฉินกำลังถูกใครบางคนบังตาอยู่นี่ไม่ใช่ปราชญ์ธรรมดาเสียแล้วหวังจีอุทานในใจนี่คือขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดที่ข้าจะนำไปถวายกษัตริย์ฉินได้หวังจีตัดสินใจทันทีเขาจะพาฟ้านซุยกลับแคว้นฉินแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะด่านพรมแดนแคว้นเว่ยนั้นตรวจเข้มข้นมากโดยเฉพาะคำสั่งจากเว่ยฉีที่ให้เฝ้าระวังผู้ที่ทำตัวสงสัยหนีออกจากเมืองหลวงหวังจีจึงวางแผนลอบนำฟ้านซุยซ่อนไว้ในหีบสัมภาระลับใต้ท้องรถม้าทูตที่ประดับด้วยตราประทับของกษัตริย์ฉินท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงวินาทีที่รถม้าเคลื่อนตัวถึงด่านพรมแดนสิครับฟ้านซุยต้องนอนขดตัวอยู่ในที่แคบๆมืดสนิทอากาศก็น้อยบาดแผลที่ซี่โครงยังคงประท้วงด้วยความเจ็บปวดทุกครั้งที่รถตกหลุมเสียงฝีเท้าของทหารยามแคว้นเว่ยเดินวนรอบรถม้าเสียงทวนที่กระทบกันใจของเขาเต้นรัวขนรถทูตฉินด้วยเสียงนายทหารด่านตะโกนขึ้นหวังจีรีบก้าวออกมาด้วยใบหน้าเคร่งขรึมเจ้ากล้าดีอย่างไรจะขนรถทูตของกษัตริย์ฉินเจ้าอยากจะเปิดศึกกับมหาอำนาจตะวันตกตอนนี้เลยใช่ไหมด้วยความเกรงบารมีของแคว้นฉินทหารยามจึงลังเลและยอมปล่อยรถผ่านไปทันทีที่รถม้าข้ามเส้นเขตแดนเข้าสู่ดินแดนที่เป็นกลางและมุ่งหน้าสู่แคว้นฉินฟ้านซุยที่นอนอยู่ในหีบก็หลั่งน้ำตาออกมาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ถูกซ้อมน้ำตานั้นไม่ใช่ความเสียใจแต่มันคือน้ำตาของการเกิดใหม่เขามองผ่านช่องไม้เล็กๆออกไปเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนของแคว้นฉินตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุดดินแดนที่ให้รางวัลแก่ผู้ที่ตัดหัวศัตรูและที่นี่เองคือที่ที่เขาจะใช้มันสมองของเขาเปลี่ยนจากศพในส้วมให้กลายเป็นผู้บงการพยักร้ายฟ้านซุยพึมพำกับตัวเองในความมืดเว่ยฉีสวีเจียรอข้าก่อนแผ่นดินแคว้นเว่ยที่พวกเจ้ายืนอยู่มันกำลังจะสั่นสะเทือนด้วยเงื้อมมือของข้าผู้ที่เจ้าคิดว่าตายไปแล้วในกองขี้แต่ทว่าการไปถึงแคว้นฉินไม่ได้หมายความว่าเขาจะรุ่งโรจน์ทันทีนะครับท่านผู้ฟังกษัตริย์ฉินเฉาเซียงหวังผู้ยิ่งใหญ่จะยอมเชื่อคำพูดของขอทานพเนจรจากแคว้นศัตรูได้อย่างไรและฟ้านซุยจะใช้วิธีไหนสะกิดใจกษัตริย์ให้ตื่นจากอำนาจมืดที่ครอบงำวังหลวงอยู่การเดิมพันครั้งที่สองที่เสี่ยงตายไม่แพ้ครั้งแรกกำลังจะเริ่มขึ้นในนครเสียนหยาง ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เราได้ร่วมลุ้นระทึกไปกับการหลบหนีออกจากขุมนรกแคว้นเว่ยของฟ้านซุยในที่สุด
ขบวนรถม้าของราชทูตหวังจีหรือที่คอพงศาวดารแต้จิ๋วคุ้นเคยในชื่ออองจีก็ได้เดินทางข้ามพรมแดนเข้าสู่นครเสียนหยาง เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่และเกรียงไกรที่สุดแห่งแคว้นฉิน หากเป็นนิยายหรือบทละครทั่วไปเมื่อตัวเอกที่เป็นถึงยอดกุนซือเดินทางมาถึงแคว้นมหาอำนาจกษัตริย์ก็คงจะรีบเปิดประตูวังต้อนรับจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองและแต่งตั้งให้เป็นอัครมหาเสนาวดีในทันทีใช่ไหมครับแต่ทว่าในหน้าประวัติศาสตร์จริงของยุคจ้านกัวโลกของการเมืองไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและไม่ได้ง่ายดายถึงเพียงนั้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแคว้นฉินซึ่งเป็นศูนย์รวมของเขี้ยวเล็บและมันสมองจากทั่วทั้งใต้ล่าการที่คนแปลกหน้าไร้หัวนอนปลายเท้าผู้มีสภาพร่างกายสู้ผอมและเต็มไปด้วยแผลเป็นอย่างฟ้านซุยจะก้าวเข้าไปยืนเสนอหน้าในท้องพระโรงได้นั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทันทีที่มาถึงนครเสียนหยางหวังจีได้นำตัวฟ้านซุยไปพักรับรองไว้ที่เรือนพักรับรองของรัฐและตัวหวังจีเองก็รีบเดินทางเข้าวังหลวงเพื่อกราบทูลรายงานเรื่องยอดปราชญ์ที่ซ่อนกายให้กษัตริย์ฉินทรงทราบหวังจีพรรณนาถึงสติปัญญาอันล้ำเลิศของฟ้านซุยอย่างสุดความสามารถหวังว่ากษัตริย์จะทรงเรียกตัวเข้าเฝ้าในทันทีแต่คำตอบที่ได้รับกลับมาจากกษัตริย์ฉาวเซียงหวังหรือเจียวเซียงอ๋องกลับเป็นเพียงความเงียบเฉยและพระพักตร์ที่เรียบตึงพระองค์เพียงแค่พยักหน้ารับรู้แล้วสั่งให้ฟ้านซุยพักรออยู่ที่เรือนรับรองไปก่อนโดยไม่มีกำหนดการเรียกเข้าเฝ้าใดๆทั้งสิ้นทำไมจึงเป็นเช่นนั้นท่านผู้ฟังลองสวมบทบาทเป็นกษัตริย์ฉาวเซียงหวังดูนะครับในยุคนั้นแคว้นฉินเนื้อหอมมากมีนักปราชญ์บัณฑิตและพวกนักโต้วาทีเร่ร่อนจากแว่นแคว้นต่างๆเดินทางมาที่เสียนหยางทุกวันคนพวกนี้ร้อยทั้งร้อยมาพร้อมกับวาทศิลป์อันสวยหรูนำเสนอกลยุทธ์ที่ฟังดูดีในกระดาษแต่พอเอาเข้าจริงก็ทำไม่ได้เป้าหมายของพวกเขาก็แค่หวังจะมาหลอกเอาเงินทองและตำแหน่งจากกษัตริย์ฉินเท่านั้นกษัตริย์ฉาวเซียงหวังทรงเบื่อหน่ายและระอาใจกับพวกดีแต่ปากเหล่านี้เต็มทนพระองค์จึงทรงตั้งกำแพงแห่งความหวาดระแวงไว้สูงลิ่วและมองว่าฟ้านซุยก็คงเป็นแค่นักต้มตุ๋นอีกคนหนึ่งที่หวังจีถูกหลอกมาเวลาล่วงเลยผ่านไปจาก1 สัปดาห์เป็น1 เดือนจาก1 เดือนลากยาวกลายเป็นเวลาถึง1 ปีเต็มท่านผู้ฟังครับ1 ปีเต็มๆที่ฟ้านซุยต้องกินนอนอยู่ในเรือนรับรองโดยไม่ได้ทำอะไรเลยหากเป็นคนทั่วไปที่หนีตายมาและถูกปล่อยปละละเลยนานขนาดนี้คงจะเกิดความท้อแท้น้อยใจอาละวาดโวยวายหรือไม่ก็เก็บข้าวของเดินทางหนีไปแสวงโชคที่แคว้นอื่นแล้วแต่ฟ้านซุยไม่ใช่คนธรรมดาครับเขาคือบุรุษผู้เคยนอนจมกองอุจจาระและถูกปัสสาวะรดหน้ามาแล้วความอดทนของเขาจึงลึกล้ำมหาสมุทรเขาไม่ปริปากบ่นแม้แต่คำเดียวแต่เขาใช้เวลา1 ปีเต็มนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดด้วยการสวมวิญญาณสายลับลอบเก็บข้อมูลและเจาะลึกเข้าไปในโครงสร้างอำนาจที่แท้จริงของราชสำนักแคว้นฉินและสิ่งที่ฟ้านซุยค้นพบก็คือความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ใต้พรมของมหาอำนาจตะวันตกแห่งนี้ครับฉาวเซียงหวังทรงครองราชย์มานานกว่า36 ปีพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ปรีชาสามารถแต่ทว่าอำนาจการบริหารแผ่นดินและการสั่งการกองทัพที่แท้จริงกลับไม่ได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เลยอำนาจเหล่านั้นถูกกุมไว้แน่นหนาโดยกลุ่มอิทธิพลเครือญาติซึ่งนำโดยพระพันปีเสวียนหรือซุนไทเฮาพระราชมารดาแท้ๆของกษัตริย์เองพระพันปีเสวียนเป็นสตรีที่ทรงอิทธิพลและทะเยอทะยานที่สุดในยุคนั้นนางมีน้องชายร่วมสายโลหิตนามว่าเว่ยหรานหรือวุยเหยียมซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นมหาอุปราชผู้กุมกำลังทหารทั้งหมดของแคว้นฉินนอกจากนี้ยังมีพี่น้องคนอื่นๆของพระพันปีอีกหลายคนที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนนางใหญ่ครองที่ดินและศักดินามหาศาลจนผู้คนในแคว้นฉินขนานนามกลุ่มอำนาจนี้ว่า4 ขุนนางผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นฉินท่านผู้ฟังครับปัญหาของการที่กลุ่มเครือญาติกุมอำนาจเบ็ดเสร็จก็คือพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติครับแต่พวกเขาทำเพื่อกระเป๋าเงินและบารมีของตระกูลตัวเอง
เว่ยหร่านมักจะสั่งให้กองทัพฉินข้ามแว่นแคว้นที่อยู่ใกล้เคียงไปโจมตีแคว้นที่อยู่ห่างไกลออกไปเพียงเพื่อแย่งชิงสมบัติและที่ดินมาขยายอาณาเขตส่วนตัวทหารฉินต้องล้มตายจำนวนมากดินแดนที่ตีได้ก็อยู่ไกลเกินกว่าจะส่งคนไปปกครองสุดท้ายก็ต้องเสียดินแดนนั้นไปแคว้นฉินสูญเสียทรัพยากรไปมหาศาลโดยที่อาณาเขตของรัฐไม่ได้ขยายขึ้นเลยมีเพียงโกดังสมบัติของเว่ยหร่านและพวกพ้องเท่านั้นที่พองโตขึ้นทุกวันกษัตริย์ชาวเซียงหวังทรงรู้เรื่องนี้ดีพระองค์ทรงอึดอัดและเจ็บปวดที่ต้องเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดในบ้านของตัวเองแต่พระองค์ก็ไร้ซึ่งขุมกำลังที่จะไปต่อกรกับพระมารดาและน้าชายได้เมื่อฟ้านซุยอ่านกระดานการเมืองของแคว้นฉินทะลุปลุกโปร่งเขาก็รู้ทันทีว่าหากเขาเดินเข้าไปหากษัตริย์แล้วเสนอแผนการรบหรือแผนการทูตธรรมดากษัตริย์ย่อมไม่สนใจแต่ถ้าเขาเสนอแผนการผ่าตัดมะเร็งร้ายในราชสำนักและทวงคืนอำนาจมาสู่บัลลังก์กษัตริย์จะต้องหูผึ่งอย่างแน่นอนเพื่อรักษาโรคร้ายมันต้องใช้ยาแรงฟ้านซุยตัดสินใจเขียนสารลับฉบับหนึ่งฝากให้หวังจีนำไปถวายกษัตริย์ชาวเซียงหวังเป็นการส่วนตัวเนื้อหาในสารไม่ได้พรรณนาถึงความเก่งกาจของตนเองแต่กลับเขียนถ้อยคำที่ทิ่มแทงและอันตรายที่สุดข้าพเจ้าฟ้านซุยได้ยินมาว่าแว่นแคว้นใดที่มีกษัตริย์ผู้ทรงธรรมแว่นแคว้นนั้นย่อมเจริญรุ่งเรืองแต่บัดนี้ข้าพเจ้ามองเข้ามาในแคว้นฉินข้าพเจ้ากลับมองไม่เห็นกษัตริย์ข้าพเจ้าเห็นแต่มหาอุปราชและพระพันปีที่กุมชะตาแผ่นดินบัดนี้อันตรายกำลังแขวนอยู่บนเส้นได้หากฝาบาทยังทรงมิ่งเฉยในอนาคตผู้ที่จะได้นั่งบนบัลลังก์แคว้นฉินย่อมไม่ใช่สายเลือดของฝาบาทอีกต่อไปสารฉบับนี้เปรียบเสมือนระเบิดที่ปาเข้าไปในตำหนักส่วนพระองค์ครับกษัตริย์ชาวเซียงหวังทอดพระเนตรตัวอักษรเหล่านั้นด้วยพระวรกายที่สั่นสะท้านนี่คือความจริงที่บาดลึกและไม่มีขุนนางหน้าไหนในแคว้นฉินกล้ากราบทูลพระองค์ตรงๆมาก่อนกษัตริย์ฉินตระหนักไว้ทันทีว่าชายที่ชื่อฟ้านซุยผู้นี้ไม่ใช่นักต้มตุ๋นธรรมดาแต่เขาคือยอดคนที่มีความกล้าหาญและสายตาที่แหลมคมดุจเทพยดาพระองค์ไม่รอช้าทรงมีรับสั่งด่วนสั่งให้จัดเตรียมราชรถคันงามพร้อมด้วยองครักษ์เดินทางไปรับตัวฟ้านซุยจากเรือนรับรองเข้ามาเฝ้าที่พระราชวังชั้นในเป็นการด่วนที่สุดและแล้วฉากที่ทรงพลังที่สุดและกลายเป็นตำนานเล่าขานของประวัติศาสตร์การเมืองจีนก็กำลังจะเปิดม่านขึ้นครับท่านผู้ฟังรถม้าของฟ้านซุยแล่นผ่านประตูป้อมปราการชั้นแล้วชั้นเล่าเข้าสู่เขตห่วงห้ามของพระราชวังเสียนหยางความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมแคว้นฉินนั้นตระการตากว่าแคว้นเว่ยหลายเท่านักแต่ฟ้านซุยไม่ได้ใส่ใจกับความงามเหล่านั้นสายตาของเขาจับจ้องไปที่เป้าหมายเบื้องหน้าเท่านั้นเมื่อรถม้าแล่นมาถึงเขตพระราชฐานชั้นในฟ้านซุยต้องก้าวลงจากรถม้าเพื่อเดินเท้าเข้าสู่ตำหนักใหญ่ทว่าตรงกลางของทางเดินศิลานั้นมีการปูลาดด้วยทางเดินพิเศษที่ทำจากหินหยกสลักลวดลายมังกรอย่างวิจิตรบรรจงนี่คือวี่เต้าหรือทางเดินส่วนพระองค์ของกษัตริย์ตามกฎมนเทียนบานแล้วห้ามมิให้ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นขุนนางใหญ่หรือเชื้อพระวงศ์เหยียบย่างลงบนทางเดินเส้นนี้โดยเด็ดขาดผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษสถานเดียวคือตัดหัวขุนนางทุกคนจะต้องเดินอ้อมไปตามทางเดินแคบๆด้านข้างเท่านั้นแต่ท่านผู้ฟังคิดหรือครับว่าคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ในกองอุจจาระอย่างฟ้านซุยจะมานั่งใส่ใจกับกฎระเบียบหยุมหยิมพวกนี้เขาไม่ได้เดินหลบไปด้านข้างแต่เขากลับจงใจก้าวเท้าเดินอาดๆขึ้นไปบนทางเดินหยกส่วนพระองค์ของกษัตริย์หน้าตาเฉยท่วงท่าของเขาสง่าผ่าเผยไม่เกรงกลัวต่อสายตาของเหล่าขันทีและทหารยามที่ยืนเฝ้าอยู่รอบบริเวณบรรดาขันทีและนางกำนันที่เห็นเหตุการณ์ต่างเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงพวกเขารีบวิ่งกรูกันเข้ามาขวางหน้าฟ้านซุยโบกมือโบกไม้ไล่ให้เขาลงไปจากทางเดินมังกร
เจ้าคนบ้า ลงไปเดี๋ยวนี้ นี่มันทางเดินขององค์กษัตริย์ คันทีเท่าคนหนึ่งตวาดเสียงหลง หลบไป ถอยออกไป องค์กษัตริย์กำลังเสด็จมาแล้ว เจ้าอย่าหัวขาดหรืออย่างไร ฟ้านซุยหยุดเดิน เขามองดูขันทีที่กำลังตื่นตระหนกด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ทว่ามุมปากกลับปรากฏรอยยิ้มที่เย้ยหยัน เขาไม่ได้ถอยลงจากทางเดิน แต่เขาจงใจสูดลมหายใจเข้าจนเต็มปอด รวบรวมพลังปราณทั้งหมดที่มี แล้วเปล่งเสียงตะโกนออกมาดังลั่นกึกก้อง ราวกับราชสีห์คำราม เสียงนั้นก้องกังวานสะท้อนไปตามกำแพงวัง ทะลุทะลวงเข้าไปถึงพระกันของทุกคนในเขตพระราชฐาน พวกเจ้าพร่ำเพ้ออะไรกัน แคว้นฉินแห่งนี้มันมีกษัตริย์ที่ไหนกันเล่า ทั่วทั้งแผ่นดินฉิน ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น ว่าแคว้นนี้มีเพียงแค่พระพันปีเสวียนกับมหาอุปราชเว่ยหร่านเท่านั้นที่เป็นใหญ่ แคว้นฉินไม่มีกษัตริย์หรอกโว้ย ประโยคนี้ประโยคเดียวทำเอาผู้คนทั้งวังหลวงแทบจะหยุดหายใจ คันที่บางคนถึงกับเข่าอ่อนซุดลงไปกองกับพื้น ทหารองครักษ์ต่างชักดาบออกจากฝัก เตรียมจะพุ่งเข้าไปบั่นคอไอ้คนวิกลจริตที่บังอาจกล่าววาจาจาบจ้วงและกบฏอย่างร้ายแรงที่สุดกลางวังหลวง แต่ท่านผู้ฟังครับ ในจังหวะที่คมดาบกำลังจะพุ่งเข้าหาตัวฟ้านซุยนั่นเอง เสียงตวาดอันทรงอำนาจก็ดังก้องมาจากทางปลายสุดของระเบียงทางเดิน หยุดเดี๋ยวนี้ ถอยออกไปให้หมด กษัตริย์เฉาเซียงหวังในชุดฉลองพระองค์เต็มยศทรงก้าวเดินออกมาจากมุมตำหนัก พระพักตร์ของพระองค์ไม่ได้เต็มไปด้วยความพิโรธ ไม่ได้โกรธเกรี้ยวที่ถูกหยามพระเกียรติ แต่ในทางกลับกัน พระเนตรของกษัตริย์ฉินกลับทอประกายแห่งความปีติยินดี และความกระหายใคร่รู้จนถึงขีดสุด พระองค์ทรงได้ยินเสียงตะโกนของฟ้านซุยอย่างชัดเจนเต็มสองพระกัน และคำพูดประโยคนั้นมันเปรียบเสมือนการกรีดมีดลงไปตรงกลางหนองร้ายที่กลัดหนองอยู่ในใจของพระองค์มาตลอด30 กว่าปี กษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงตระหนักได้ในวินาทีนั้นเลยว่า ชายผู้กล้าหาญที่ยืนตระหง่านอยู่บนทางเดินมังกรผู้นี้คือกุญแจดอกเดียวที่จะปลดแอกพระองค์จากเงื้อมมือของเครือญาติ กษัตริย์ฉินทรงโบกพระหัตถ์ไล่ทหารองครักษ์และขันทีให้ออกไปพ้นบริเวณนั้นจนหมดสิ้น ท้องพระโรงและระเบียงทางเดินบัดนี้เหลือเพียงแค่บุรุษ2 คน กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจที่สุดในใต้ล่ากับอดีตข้ารับใช้ผู้แหลกสลายจากแคว้นเว่ย และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือภาพที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ด้วยความอัศจรรย์ใจครับ กษัตริย์เฉาเซียงหวังไม่ได้ประทับยืนรอให้ฟ้านซุยเข้ามาคารวะ แต่พระองค์กลับทรงเร่งฝีพระบาทก้าวเดินเข้ามาหาฟ้านซุยด้วยพระองค์เอง และเมื่อมาหยุดอยู่เบื้องหน้า กษัตริย์แห่งมหาอำนาจตะวันตกกลับสุดพระวรกายลง คุกเข่าข้างหนึ่งเบื้องหน้าฟ้านซุย ท่านอาจารย์ กษัตริย์เฉาเซียงหวังตรัสด้วยสุรเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพยังหาที่สุดมิได้ ข้าพเจ้าตาบอดมู่เขลาเบาปัญญา ปล่อยให้ปราชญ์อย่างท่านต้องทนทุกข์อยู่ในเรือนรับรองถึง1 ปีเต็ม บัดนี้แผ่นดินฉินกำลังตกอยู่ในอันตราย ข้าพเจ้ากำลังมืด8 ด้าน ขอท่านอาจารย์โปรดเมตตาชี้แนะหนทางสว่างให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านผู้ฟังครับ วินาทีที่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ยอมคุกเข่าให้กับสามัญชน มันคือชัยชนะทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟ้านซุย การตะโกนด่ากษัตริย์กลางวังหลวงไม่ใช่ความบ้าคลั่ง แต่เป็นกลยุทธ์ยั่วยุ ชั้นเสียนที่จงใจตอกย้ำบาดแผลในใจ เพื่อทลายกำแพงความระแวง และดึงดูดความสนใจขั้นสูงสุด บัดนี้ฟ้านซุยได้เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มาอยู่ในกำมือแล้ว กษัตริย์ฉินพร้อมที่จะรับฟังทุกถ้อยคำของเขา การผ่าตัดโครงสร้างอำนาจที่เน่าเฟะของแคว้นฉิน และการนำเสนอมหายุทธศาสตร์ที่จะพลิกหน้ากระดานหมากรุกของทั้ง7 แคว้นไปตลอดกาลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ กลยุทธ์ตีใกล้ผูกมิตรไกลที่สะเทือนแผ่นดินคืออะไร ติดตามลุ้นระทึกไปกับการวางหมากอันแยบยลได้ในพาร์ท 4 ครับ
ท่านผู้ฟังครับท่ามกลางความเงียบสงัดของเขตพระราชฐานชั้นในแห่งนครเสียนหยาง ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าในขณะนี้ คือภาพที่ขัดกับหลักจารีตประเพณี และลำดับชั้นทางสังคมอย่างรุนแรงที่สุดในยุคจ้านกัว มันเป็นภาพที่หากใครมาพบเห็นเข้า คงต้องขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพของมหาราช ผู้กุมชะตากรรมของกองทัพม้าเหล็กนับล้านนาย ประมุขแห่งมหาอำนาจตะวันตกกำลังลดทิฐิและศักดิ์ศรีแห่งราชันคุกเข่าลงข้างหนึ่ง เพื่อค้อมพระเศียรให้กับชายพเนจร ผู้มีร่างกายผอมโซ สวมเสื้อผ้าหยาบกระด้าง และมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นอันน่าสยดสยอง กษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรมายาวนานถึง 36 ปีทว่าลึกๆในพระทัยแล้ว พระองค์ทรงรู้สึกไม่ต่างอะไรกับนกขมิ้นที่ถูกขังอยู่ในกรงทองคำอันวิจิตรพระองค์ทรงมีพระราชอำนาจเพียงร้นพ้นในนาม แต่ในทางปฏิบัติกลับถูกตีกรอบและควบคุมโดยพระราชมารดาและเครือญาติมาค่อนชีวิต บัดนี้เมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นชายผู้กล้าตะโกนก้องฟ้าท้าทายอำนาจมืดกลางวังหลวงพระองค์ไม่ได้ทรงมองว่าชายผู้นี้เป็นเพียงกุญสือธรรมดาแต่ทรงมองเห็นเขาเป็นดั่งพระอาจารย์ผู้ถือคบเพลิงแห่งปัญญาที่จะมาส่องสว่างและนำทางแว่นแคว้นของพระองค์ให้ออกจากเงามืดฝ่ายฟ้านซุยเมื่อเห็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ยอมลดตัวลงมาถึงเพียงนี้เขาก็มิได้เย่อหยิ่งจองหองแต่อย่างใดยอดกุนซือผู้เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้วรีบทิ้งตัวลงคุกเข่ากราบกรานแนบพื้นศิลาอันเย็นเยียบโขกศีรษะด้วยความนอบน้อมอย่างที่สุดเขากล่าวถ่อมตนว่าตนเองเป็นเพียงผู้ลี้ภัยที่โชคชะตาเล่นตลกการที่ฝ่าบาททรงเปิดพระทัยรับฟังคำตักเตือนอันจาบจ้วงโดยไม่ถือสาก็ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นแล้วแต่กษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงไม่ปล่อยให้ฟ้านซุยคุกเข่าอยู่นานพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์เข้าไปประคองบุรุษผู้มีรอยแผลเป็นให้ลุกขึ้นยืนทรงจับมือที่หยาบกร้านของฟ้านซุยไว้แน่นราวกับคนจมน้ำที่คว้าขอนไม้ท่อนสุดท้ายเอาไว้ได้พระองค์ทรงตรัสด้วยความหนักแน่นว่านับแต่วินาทีนี้จะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นระหว่างเจ้านายและขี้ข้าแต่จะเป็นการสนทนาระหว่างศิษย์ผู้กระหายรู้และอาจารย์ผู้ชี้แนะ จากนั้นพระองค์จึงทรงนำฟ้านซุยเสด็จลึกเข้าไปยังห้องทรงพระอักษรส่วนพระองค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาที่สุดทรงมีรับสั่งให้อารักขาปิดกั้นพื้นที่ห้ามมิให้ผู้ใดเข้ามาขัดจังหวะโดยเด็ดขาดภายในห้องลับที่สว่างไสวด้วยแสงเทียนระยิบระยับบัดนี้เหลือเพียงบุรุษ2 คนที่จะร่วมกันขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับแผ่นดินตงง้วนกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงระบายความอัดอั้นตันใจที่เก็บสะสมมานานนับทศวรรษให้ฟ้านซุยฟังพระองค์ทรงตั้งคำถามที่ค้างคาใจมาแสนนานว่าแคว้นฉินนั้นอุดมไปด้วยขุนพลที่ห้าวหาญกองทัพม้าเหล็กก็เกรียงไกรไร้ผู้ต่อต้านทำศึกสงครามครั้งใดก็มักจะได้รับชัยชนะอยู่เสมอแต่เหตุไฉนแคว้นฉินจึงยังติดลมไม่อาจบรรลุปณิธานในการรวบรวม7 แคว้นให้เป็นหนึ่งเดียวได้เสียทีซ้ำร้ายดินแดนที่สูญเสียเลือดเนื้อของทหารหารไปตีแย่งชิงมาได้ท้ายที่สุดก็มักจะหลุดลอยกลับคืนไปสู่มือของศัตรูอย่างง่ายดายราวกับกำทรายไว้ในมือความล้มเหลวอันซ้ำซากนี้มันมีรากฐานมาจากจุดใดกันแน่ฟ้านซุยไม่ได้ตอบในทันทีเขาทอดสายตามองไปบนผืนหนังที่วาดเป็นแผนที่ของแผ่นดินจ้านกัวซึ่งกางแผ่อยู่บนโต๊ะในตาของยอดกุนซือทอประกายคมกริบเขารู้ดีว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลามานั่งรักษาน้ำใจหรือใช้คำพูดประนีประนอมแต่คือเวลาที่ต้องลงมีดผ่าตัดกรีดเปิดแผลที่เน่าเฟะที่สุดให้องค์กษัตริย์ได้ทอดพระเนตรเห็นความจริงฟ้านซุยเริ่มอธิบายด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่นดุจหินผาเขาชี้ให้กษัตริย์ฉินเห็นว่าความล้มเหลวเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอของกองทัพและไม่ได้เกิดจากความเก่งกาจของศัตรูเลยแม้แต่น้อยทว่ามันเกิดจากยุทธศาสตร์อันวิปริตและเห็นแก่ตัวของผู้ที่กุมอำนาจสั่งการในราชสำนักฉินซึ่งก็คือมหาอุปราชเว่ยรานน้าชายแท้ๆขององค์กษัตริย์นั่นเองท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามภาพที่ฟ้านซุยกำลังอธิบายให้กษัตริย์ฟังดูนะครับแคว้นฉินนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกสุดของแผ่นดินส่วนแคว้นฉีนั้นตั้งอยู่ไกลออกไปถึงทิศตะวันออกสุดริมฝั่งทะเล
ตรงกลางระหว่างสองแคว้นนี้มีแคว้นมหาอำนาจอย่างแคว้นหานและแคว้นเว่ยตั้งขวางเป็นประการอยู่แต่ที่ผ่านมามหาอุปราชเว่ยหร่านกลับสั่งให้กองทัพฉินเดินทัพรอนแรมข้ามแว่นแคว้นของผู้อื่นทะลวงผ่านดินแดนของแคว้นหานและแคว้นเว่ยเพื่อไปทำศึกกับแคว้นฉีที่อยู่ไกลลิบโลกฟ้านซุยเปรียบเปรยให้ฟังอย่างเห็นภาพว่าการทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการที่เราอยากจะไปปล้นบ้านเศรษฐีที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่กลับเลือกที่จะเดินฝ่าทะลุเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเพื่อใช้เป็นทางผ่านมันเป็นความสุ่มเสี่ยงที่ไร้ตรรกะที่สุดเพราะต่อให้กองทัพฉินจะรบชนะและยึดเมืองของแคว้นฉีได้สำเร็จแคว้นฉินก็ไม่มีทางที่จะส่งคนไปปกครองหรือรักษาดินแดนนั้นไว้ได้อย่างยั่งยืนเลยเพราะดินแดนที่ตีได้มันถูกตัดขาดไม่มีพรมแดนเชื่อมต่อกับแคว้นฉินหากวันใดวันหนึ่งแคว้นหานหรือแคว้นเว่ยที่อยู่ตรงกลางเกิดพลิกตลบตะแลงปิดประตูด่านและตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงขึ้นมากองทัพฉินที่ติดพันอยู่ในแคว้นฉีก็จะถูกปล่อยให้หิวโหยและรอวันตายอย่างโดดเดี่ยวกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงรับฟังด้วยความตื่นตระหนกพระองค์เริ่มมองเห็นภาพความสูญเปล่าที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมแห่งชัยชนะจอมปลอมแต่พระองค์ก็ยังทรงสงสัยว่าหากเว่ยหร่านผู้เป็นถึงมหาอุปราชรู้ทั้งรู้ว่าดินแดนที่ตีได้ไม่อาจรักษาไว้ได้แล้วเหตุใดเขาจึงยังดันทุรังส่งทหารไปตายครั้งแล้วครั้งเล่าคำตอบของฟ้านซุยในประเด็นนี้คือความจริงที่เหี้ยมโหดที่สุดครับเขาเปิดโปงพฤติกรรมอันช่อฉนของเว่ยหร่านอย่างหมดเปลือกว่าการกรีธาทัพไปตีแคว้นที่อยู่ห่างไกลนั้นเว่ยหร่านไม่ได้มีเจตนาจะขยายอาณาเขตเพื่อความยิ่งใหญ่ของแคว้นฉินเลยแม้แต่น้อยแต่เขาทำไปเพื่อปล้นชิงทรัพย์สมบัติทองคำหยกและเฉลยศึกกลับมาปรนเปรอความมั่งคั่งให้กับครามสมบัติส่วนตัวของตระกูลตนเองต่างหากทหารฉินนับหมื่นนับแสนต้องหลั่งเลือดรถแผ่นดินต้องทิ้งชีวิตไว้ในสมรภูมิอันห่างไกลเพียงเพื่อให้โกดังสมบัติของมหาอุปราชเต็มล้นแคว้นฉินต้องสูญเสียยศประมาณและกำลังพลไปมหาศาลโดยที่รัฐไม่ได้ประโยชน์อันใดกลับมาเลยมีเพียงเว่ยหร่านผู้เดียวที่เติบโตและทรงอิทธิพลขึ้นทุกวันความจริงอันน่าสะอิดสะเอียนนี้ทำให้กษัตริย์เฉาเซียงหวังถึงกับกุมพระเศียรพระวรกายสั่นสะท้านด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวดการถูกทรยศและสูบเลือดสูบเนื้อจากคนในสายเลือดเดียวกันมันสร้างบาดแผลที่ลึกยิ่งกว่าการถูกศัตรูภายนอกโจมตีเสียอีกพระองค์ทรงเงยพระพักขึ้นมองฟ้านซุยด้วยแววตาที่เว้าวอนขอให้ยอดกุนซือผู้นี้ชี้แนะหนทางที่ถูกต้องเพื่อกอบกู้แคว้นฉินให้กลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งและในวินาทีนั้นเองครับท่านผู้ฟังที่ฟ้านซุยได้ประกาศวิสัยทัศน์ที่จะกลายเป็นคัมภีร์ยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลฟ้านซุยลุกขึ้นยืนท่วงท่าของเขาเต็มไปด้วยความองอาจและเปี่ยมด้วยปัญญาเขาประกาศว่านับแต่นี้เป็นต้นไปแคว้นฉินจะต้องฉีกตำราพิชัยสงครามเล่มเก่าทิ้งให้สิ้นและหันมาใช้วิสัยทัศน์ใหม่ที่เขาขนานนามมันว่าหยวนเจียวจิ้นกงหรือยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลมันคือปรัชญาการขยายดินแดนที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพอย่างต้านทานไม่อยู่ฟ้านซุยอธิบายหลักการนี้ให้กษัตริย์ฉินฟังอย่างเป็นขั้นเป็นตอนว่าแทนที่แคว้นฉินจะส่งทหารไปสู้รบกับแคว้นที่อยู่ไกลลิบแคว้นฉินควรจะเปลี่ยนยุทธวิธีมาใช้การทูตนำการทหารสำหรับแว่นแคว้นมหาอำนาจที่อยู่ห่างไกลออกไปเช่นแคว้นฉีและแคว้นฉู่แคว้นฉินจะต้องส่งราชทูตนำพาทรัพย์สมบัติและเครื่องบรรณาการอันล้ำค่าไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพวกมันให้แน่นแฟ้นทำท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อหลอกล่อให้กษัตริย์แคว้นเหล่านั้นเกิดความตายใจรู้สึกปลอดภัยและมองว่าแคว้นฉินไม่ใช่ภัยคุกคามเพื่อแลกกับการทำสนธิสัญญาให้พวกเขายืนดูอยู่เฉยๆโดยไม่ยื่นมือเข้ามาแทรกแซงสงครามและเมื่อมหาอำนาจที่อยู่ห่างไกลถูกปิดปากด้วยผลประโยชน์และยอมนิ่งเฉยแล้วบัดนี้ก็ถึงเวลาที่แคว้นฉินจะปลดปล่อยพยัคฆ์ร้ายออกจากกรงฟ้านซุยเสนอให้กษัตริย์ฉินรวบรวมสรรพกำลังทั้งหมดที่มี
พุ่งเป้าบทขยี้และกลืนกินแคว้นที่อยู่ติดพรมแดนของแคว้นฉินมากที่สุดซึ่งก็คือแคว้นหานและแคว้นเว่ยฟ่านซุยชี้ให้เห็นถึงความอัจฉริยะของยุทธศาสตร์นี้ว่าการโจมตีแว่นแคว้นที่อยู่ติดกับบ้านของตนเองนั้นทุกๆคืบทุกๆศอกที่เราตีแย่งชิงมาได้ดินแดนเหล่านั้นจะถูกหลอมรวมและเชื่อมต่อเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นฉินในทันทีไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกตัดขาดเส้นทางลำเลียงเสบียงแคว้นฉินสามารถส่งขุนนางไปปกครองจัดเก็บภาษีและเกณฑ์ทหารจากดินแดนใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบตีได้1เมืองดินแดนฉินก็กว้างขึ้น1เมืองตีได้10ลี้ดินแดนฉินก็ขยาย10ลี้มันเปรียบเสมือนการกินอาหารที่ค่อยๆกลืนกินไปทีละคำเปรียบดังหนอนไหมที่ค่อยๆกัดกินใบหม่อนจากขอบใบเข้าไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงและไร้รอยต่อหากแคว้นฉินยึดมั่นในยุทธศาสตร์นี้แคว้นฉินจะขยายตัวและแข็งแกร่งขึ้นทุกวันในขณะที่ศัตรูรอบข้างจะค่อยๆเล็กลงและอ่อนแอลงจนกระทั่งแผ่นดินแคว้นหานและแคว้นเว่ยถูกลบหายไปจากแผนที่พรมแดนของแคว้นฉินก็จะขยับขยายไปติดกับแคว้นฉีและแคว้นฉู่ที่เคยอยู่ไกลออกไปและเมื่อวันนั้นมาถึงแคว้นฉินก็จะเปลี่ยนสถานะของพวกมันให้กลายเป็นเป้าหมายใกล้ตัวแล้วดำเนินการบดขยี้พวกมันทีละแคว้นตามสูตรเดิมนี่คือห่วงโซ่แห่งการกลืนกินรัฐที่จะทำให้แคว้นฉินก้าวขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียวกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงเบิกพระเนตรกว้างแสงสว่างแห่งปัญญาอาบโลมจิตใจของพระองค์วิสัยทัศน์ที่เคยมืดบอดมานานกว่า3 ทศวรรษถูกปัดเป่าจนหมดสิ้นยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลนี้มันไม่เพียงแต่จะอุดช่องโหว่ความสูญเปล่าของแคว้นฉินแต่มันยังเป็นการทุบทำลายระบบพันธมิตรแนวตั้งหรือการจับมือกันของ6 แคว้นได้อย่างแยบคายที่สุดพระองค์ทรงปิติยินดีอย่างล้นพ้นทรงตระหนักได้ในทันทีว่าบัดนี้หนทางสู่การรวบรวมใต้ล่าได้ถูกปูราดไว้เบื้องหน้าพระองค์แล้วแต่ท่ามกลางความตื่นเต้นยินดีนั้นฟ่านซุยกลับดึงสติขององค์กษัตริย์กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอันโหดร้ายเขากราบทูลเตือนด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่ายุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลนั้นแม้จะล้ำเลิศเพียงใดแต่มันก็เปรียบเสมือนดาบวิเศษที่ยังอยู่ในฝักตราบใดที่กษัตริย์ฉินยังไม่สามารถจัดการกับมะเร็งร้ายภายในราชสำนักซึ่งก็คือพระราชมารดาและมหาอุปราชเว่ยหร่านได้ยุทธศาสตร์นี้ก็ไม่อาจถูกนำมาปฏิบัติจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะอำนาจสั่งการทหารยังคงถูกคานไว้ด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวของเครือญาตินี่คือบททดสอบที่ยากลำบากที่สุดสำหรับกษัตริย์เฉาเซียงหวังพระองค์ทรงกังวลอย่างยิ่งว่าหากพระองค์ใช้อำนาจแข็งกร้าวสั่งประหารหรือปลดพระมารดาและน้าชายอย่างกระทันหันแคว้นฉินย่อมต้องเผชิญกับคลื่นใต้น้ำการลุกฮือของกองทัพที่ภักดีต่อเว่ยหร่านและอาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองที่ทำลายล้างแคว้นฉินจนย่อยยับอีกทั้งพระองค์ยังจะถูกประวัติศาสตร์ตราหน้าว่าเป็นลูกทรพีที่เนรคุณสายเลือดตนเองทว่าฟ่านซุยไม่ได้เป็นเพียงนักยุทธศาสตร์ทางทหารแต่เขายังเป็นปรมาจารย์ด้านจิตวิทยาการเมืองและการบริหารองค์กรด้วยเขาไม่ได้เสนอให้กษัตริย์ฉินชักดาบออกมาห้ำหั่นกับครอบครัวแต่เขาได้วางแผนการทำรัฐประหารเงียบที่นุ่มนวลแต่เด็ดขาดและเลือดเย็นที่สุดฟ่านซุยถวายคำแนะนำให้กษัตริย์ฉินทรงสงวนท่าทีทำเป็นอ่อนน้อมและยอมตามพระพันปีและมหาอุปราชเช่นเดิมเพื่อลดความหวาดระแวงในขณะเดียวกันพระองค์จะต้องเริ่มแผนการถ่ายเลือดใหม่อย่างเงียบเชียบด้วยการค่อยๆดึงตัวขุนพลและขุนนางรุ่นใหม่ที่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์โดยตรงเข้ามาสับเปลี่ยนแทรกซึมในตำแหน่งสำคัญระดับรองลงมาโดยอ้างเหตุผลเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพกองทัพเมื่อรากฐานเริ่มมั่นคงขั้นตอนต่อไปคือการริดกิ่งก้านของเว่ยหร่านฟ่านซุยแนะให้กษัตริย์ฉินอาศัยข้ออ้างเรื่องความมั่นคงของชายแดนหรือการพัฒนาเมืองใหม่สั่งโยกย้ายบรรดาญาติพี่น้องและคนสนิทของเว่ยหร่านซึ่งทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาอยู่ในเมืองหลวงให้ออกไปประจำการยังดินแดนสัตตินาของตนเองที่อยู่ห่างไกลด้วยวิธีนี้เครือข่ายอำนาจของเว่ยหร่านในราชสำนัก
ก็จะค่อยๆเบาบางลงอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อถึงจุดที่เว่ยหรานถูกตัดแขนตัดขาจนกลายเป็นเพียงพยัคฆ์ไร้เขี้ยวที่โดดเดี่ยวในนครเสียนหยาง เมื่อนั้นแหละคือจังหวะที่กษัตริย์ฉินจะทรงออกราชองค์การสายฟ้าแลบปลดเว่ยหรานออกจากตำแหน่งริบตราพยัคฆ์ขึ้นสู่บัลลังก์และอัญเชิญพระราชมารดาให้เสด็จไปประทับในตำหนักชั้นในตัดขาดจากการเมืองโดยสิ้นเชิงโดยปราศจากการต่อต้านและการเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดเดียวแผนการอันแยบคายและไร้ช่องโหว่นี้ทำให้กษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงเบิกบานพระทัยอย่างหาที่สุดมิได้ ความหวาดกลัวที่เคยกดทับจิตวิญญาณมานานนับ10 ปีถูกทำลายลงจนสิ้น พระองค์ทรงมองเห็นแสงสว่างแห่งอิสรภาพและอำนาจที่แท้จริงของความเป็นกษัตริย์ ด้วยความศรัทธาอย่างหมดหัวใจ กษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงประกาศแต่งตั้งให้จางลู่หรือฟ้านซุยดำรงตำแหน่งเคอชิงหรือขุนนางที่ปรึกษาอาวุโสระดับสูงกุมอำนาจในการวางรากฐานยุทธศาสตร์ทั้งหมดของแคว้นฉินในทันทีและทรงให้คำมั่นว่าเมื่อใดที่ขวากหนามในราชสำนักถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีผู้มีอำนาจสูงสุดรองจากพระองค์จะต้องเป็นของฟ้านซุยแต่เพียงผู้เดียวน้ำตาลูกผู้ชายไหลรินอาบสองแก้มของฟ้านซุยอีกครั้งแต่นี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความปวดร้าวในหลุมซ่วมอันเน่าเหม็นอีกต่อไปมันคือน้ำตาแห่งชัยชนะน้ำตาแห่งความปีติที่ปัญญาของเขาได้รับการยอมรับจากมหาราชผู้ยิ่งใหญ่จากชายผู้ถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีบัดนี้เขาได้ก้าวขึ้นมายืนอยู่บนยอดเขาอันสูงส่งเป็นผู้บงการหางเสือของเรือรบที่จะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งในแผ่นดินต่งง้วนเมื่อเวลาผ่านไปการผ่าตัดโครงสร้างอำนาจในราชสำนักฉินก็สำเร็จลุล่วงไปตามแผนการของฟ้านซุยอย่างงดงามพระพันปีเสวียนถูกเชิญให้สละอำนาจเว่ยหรานถูกปลดและส่งกลับดินแดนศักดินากษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและทรงสถาปนาฟ้านซุยขึ้นเป็นอัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นฉินอย่างเป็นทางการเครื่องจักรสังหารภายใต้ยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลเริ่มต้นเดินเครื่องกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินถูกสั่งให้เคลื่อนพลประชิดชายแดนและเป้าหมายแรกของการโจมตีก็คือแว่นแคว้นที่สร้างบาดแผลอันลึกซึ้งไว้ในใจของฟ้านซุยแคว้นเว่ยและท่ามกลางความหวาดผวาของแคว้นเว่ยกษัตริย์เว่ยได้ส่งราชทูตระดับสูงเพื่อมาเจรจาขอความเมตตาจากแคว้นฉินและผู้ที่ต้องแบกรับชะตากรรมเดินทางมายังนครเสียนหยางก็คือสวีเจียอดีตเจ้านายเก่าผู้หยิบยื่นข้อหาขายชาติและส่งฟ้านซุยไปตายในส้วมมรณะนั่นเองครับท่านผู้ฟังชะตากรรมช่างเล่นตลกและกงล้อแห่งกรรมก็หมุนกลับมาอย่างรวดเร็วเกินคาดการเผชิญหน้ากันอีกครั้งระหว่างผู้กุมอำนาจสูงสุดแห่งมหาอำนาจตะวันตกกับอดีตเจ้านายผู้เคยเหยียบย่ำเขากำลังจะเกิดขึ้นฟ้านซุยจะบริหารหนี้แค้นนี้อย่างไรและเสื้อไหมเพียงตัวเดียวจะพลิกชะตาชีวิตของสวีเจียได้อย่างไรติดตามบทสรุปของการชำระแค้นที่ลึกซึ้งที่สุดในยุคจ้านกัวได้ในพาร์ท 5 ครับท่านผู้ฟังครับกงล้อแห่งโชคชะตานั้นหมุนเวียนเปลี่ยนผันอยู่เสมอแต่สิ่งที่หมุนตามมาอย่างไม่ลดละและแม่นยำยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกล่าก็คือกงล้อแห่งเวรกรรมครับหลังจากที่ฟ้านซุยได้ร่ายมนต์แห่งยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลจนกษัตริย์เฉาเซียงหวังแห่งแคว้นฉินทรงตาสว่างราชสำนักเสียนหยางก็เกิดการผัดแผ่นดินภายในอย่างเงียบเชียบอำนาจของมหาอุปราชและพระพันปีถูกลิบรอนจนสิ้นกษัตริย์ฉินทรงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จและได้สถาปนาให้จางลู่หรือก็คือฟ้านซุยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีผู้มีอำนาจสูงสุดรองเพียงองค์กษัตริย์แต่เพียงผู้เดียวเมื่อจัดการจัดระเบียบในบ้านเรือนตนเองเรียบร้อยแล้วแคว้นฉินก็เริ่มเดินเครื่องจักรสังหารตามแผนการทันทีกองทัพม้าเหล็กนับแสนนาย
ถูกส่งไปประชิดชายแดนแคว้นเว่ยซึ่งเป็นแคว้นบ้านใกล้เรือนเคียงที่ตกเป็นเป้าหมายแรกของการบดขยี้ข่าวการเดินทัพของมหาอำนาจตะวันตกสร้างความหวาดผวาไปทั่วนครต้าเหลียงเมืองหลวงของแคว้นเว่ยกษัตริย์แคว้นเว่ยและอัครมหาเสนาบดีเว่ยฉีต่างนั่งไม่ติดเก้าอี้พวกเขารู้ดีว่ากองทัพของตนไม่อาจต้านทานพายุคลั่งจากแคว้นฉินได้ทางรอดเดียวที่มีคือต้องรีบส่งราชทูตระดับสูงเดินทางไปเจรจาสงบศึกและยอมอ่อนน้อมต่อแคว้นฉินให้เร็วที่สุดและผู้ที่ถูกคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าคณะราชทูตแบกรับชะตากรรมของแคว้นเว่ยในการเดินทางมายังนครเสียนหยางครั้งนี้ก็คือสวีเจียขุนนางผู้ซึ่งในอดีตเคยเป็นเจ้านายของฟ้านซุยและเป็นผู้จุดชนวนแห่งความตายด้วยการใส่ร้ายฟ้านซุยว่าขายชาตินั่นเองครับสวีเจียเดินทางเข้าสู่เขตแดนแคว้นฉินด้วยหัวใจที่เต้นระส่ำเขาได้รับฟังข่าวลือมาตลอดทางว่าบัดนี้แคว้นฉินมีอัครมหาเสนาบดีคนใหม่นามว่าจางลู่ผู้ซึ่งมีสติปัญญาล้ำเลิศและเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ฉินอย่างหาที่สุดมิได้การเจรจาครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ล้วนขึ้นอยู่กับความเมตตาของมหาอุปราชจางลู่ผู้นี้เพียงคนเดียวสวีเจียตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าทันทีที่ไปถึงเขาจะใช้ทรัพย์สินเงินทองและวาทศิลป์ประจบสอบพลอทุกวิถีทางเพื่อเอาใจจางลู่ให้จงได้ทว่าสวีเจียหารู้ไม่ว่าบุรุษผู้กุมชะตาแคว้นเว่ยที่เขากำลังจะไปคุกเข่าอ้อนวอนนั้นก็คือศพในส้วมที่เขาเคยหัวเราะเยาะและสั่งให้คนไปปัสสาวะรถเมื่อหลายปีก่อนเมื่อขบวนราชทูตแคว้นเว่ยเดินทางมาถึงเรือนรับรองในนครเสียนหยางสายลับของฟ้านซุยก็รีบนำความมาแจ้งให้ผู้เป็นนายทราบทันทีท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงรอยยิ้มของฟ้านซุยในเวลานั้นดูสิครับรอยยิ้มของพยัคฆ์ที่เห็นเหยื่อเดินเข้ามาติดกับดักด้วยตัวเองความแค้นที่ถูกสุมทรมานมานานนับปีบัดนี้ถึงเวลาชำระความแล้วหากเป็นคนทั่วไปที่มีอำนาจล้นฟ้าคงจะสั่งทหารไปลากตัวสวีเจียมาตัดหัวเสียให้รู้แล้วรู้รอดแต่สำหรับยอดกุนซือผู้ลึกซึ้งอย่างฟ้านซุยการฆ่าทิ้งเฉยๆมันง่ายดายเกินไปเขาต้องการเล่นสงครามจิตวิทยาเพื่อทำลายสวีเจียจากภายในเสียก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นลมหนาวของฤดูเหหมั่นในแคว้นฉินพัดกันโชกแรงหิมะเริ่มโปรยปลายลงมาปกคลุมพื้นดินจนขาวโพลนฟ้านซุยถอดชุดคลุมผ้าไหมอันวิจิตรของอัครมหาเสนาบดีออกแล้วสั่งให้คนรับใช้ไปหาชุดผ้าป่านหยาบๆขาดรุ่งริ่งแบบเดียวกับที่คนงานชั้นต่ำหรือขอทานสวมใส่มาให้เขาแต่งกายด้วยชุดส่อมซ้อนั้นสวมหมวกฟางเก่าๆทำตัวให้ดูน่าสมเพชที่สุดแล้วเดินเท้าฝ่าพายุหิมะมุ่งหน้าไปยังเรือนรับรองของราชทูตแคว้นเว่ยเพียงลำพังที่เรือนรับรองสวีเจียกำลังนั่งผิงไฟจิบสุราแก้หนาวด้วยความกระวนกระวายใจระหว่างที่รอการตอบรับให้เข้าเฝ้าอัครมหาเสนาบดีจางลู่จู่ๆเขาก็มองลอดหน้าต่างออกไปเห็นชายขอทานผู้หนึ่งสวมเสื้อผ้าบางเฉียบกำลังยืนสั่นสะท้านอยู่ท่ามกลางพายุหิมะที่ลานหน้าเรือนพักสวีเจียเพ่งตามองผ่านเกล็ดหิมะเขาโครงใบหน้านั้นช่างดูคุ้นตาราวกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อนยิ่งมองใกล้ๆเลือดในกายของสวีเจียก็พลันเย็นเฉียบยิ่งกว่าน้ำแข็งฟ้านซุยสวีเจียอุทานเสียงหลงวิ่งพรวดพราดออกไปที่ระเบียงหน้าเรือนนั่นเจ้าใช่ไหมเจ้ายังไม่ตายหรอหรือฟ้านซุยในคราบขอทานเงยหน้าขึ้นมองอดีตเจ้านายด้วยแววตาที่สั่นเทาแซงทำท่าทีหวาดกลัวและเจียมเนื้อเจียมตัวเขารีบคุกเข่าลงกับพื้นหิมะโขกศีรษะคำนับใต้เท้าสวีเจียเป็นข้าน้อยเองขอรับข้าน้อยฟ้านซุยบุญพาวาสนาส่งแท้ๆที่ยังรอดชีวิตมาได้สวีเจียยืนตะลึงงันสมองประมวลผลอย่างรวดเร็วในตอนแรกเขาหวาดกลัวว่าฟ้านซุยจะมาล้างแค้นแต่เมื่อเห็นสภาพที่ตกต่ำซอมซ่อหนาวสั่นจนปากคอเขียวคล้ำ
เป็นเพียงขอทานเร่ร่อนในดินแดนต่างแคว้นความหวาดกลัวก็มาลายหายไปกลับกลายเป็นความรู้สึกเวทนาและโล่งใจเข้ามาแทนที่สวรรค์เถิดจนหนีตายมาถึงแคว้นฉินนี่เองสวีเจียถอนหายใจยาวความอาฆาตมาตร้ายในอดีตดูเหมือนจะเจือจางลงไปบ้างเมื่อเห็นศัตรูตกต่ำถึงขีดสุดเขาเดินเข้าไปพยุงฟ้านซุยให้ลุกขึ้นดูสภาพเจ้าสิฟ้านซุยหนาวสั่นจนจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเข้ามาข้างในก่อนเถิดมาผิงไฟและกินอะไรซะหน่อยสวีเจียพาฟ้านซุยเข้ามาในห้องที่อบอุ่นสั่งให้คนรับใช้ตักข้าวปลาอาหารมาให้ฟ้านซุยกินระหว่างที่ฟ้านซุยกำลังแซงทำเป็นกินข้าวอย่างตะกละตะกรามสวีเจียก็มองดูเสื้อผ้าป่านบางๆที่ขาดวิ่นของอดีตลูกน้องด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ผุดขึ้นในใจอาจจะเป็นความสงสารที่หลงเหลืออยู่หรืออาจจะเป็นความรู้สึกผิดลึกๆในก้นบึ้งของจิตใจมนุษย์สวีเจียลุกขึ้นปลดเสื้อคลุมผ้าไหมบุสำลีตัวหนาและหรูหราที่ตนเองสวมใส่อยู่ออกแล้วนำไปคลุมทับลงบนไหล่ของฟ้านซุยอากาศในแคว้นฉินหนาวเหน็บนักเจ้าใส่เสื้อผ้าแค่นี้จะทนได้อย่างไรเอาเสื้อไหมของข้าไปใส่เถิดฟ้านซุยถือเสียว่าข้าเวทนาคนบ้านเดียวกันก็แล้วกันสวีเจียกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงท่านผู้ฟังครับโปรดจดจำเสื้อไหมบุสำลีตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะนี่ไม่ใช่แค่เสื้อกันหนาวธรรมดาแต่มันคือสิ่งของชิ้นเดียวที่จะชี้เป็นชี้ตายกำหนดเส้นแบ่งระหว่างนรกและสวรรค์ให้กับสวีเจียในอีกไม่กี่ชั่วยามข้างหน้าฟ้านซุยยกมือขึ้นลูบคลำเนื้อผ้าไหมที่อ่อนนุ่มและอบอุ่นในตาของเขาทอประกายลึกล้ำที่สวีเจียไม่อาจคาดเดาได้เขาก้มหน้าซ่อนรอยยิ้มก่อนจะประสานมือคารวะขอบพระคุณใต้เท้าที่เมตตาต่อข้าน้อยผู้ต่ำต้อยไม่ทราบว่าใต้เท้าเดินทางมาแคว้นฉินอันห่างไกลนี้ด้วยธุระอันใดหรือขอรับสวีเจียทอดถอนใจข้าแบกรับชะตากรรมของแคว้นเว่ยมานะสิบัดนี้กองทัพฉินประชิดชายแดนข้ามาเพื่อขอเข้าเฝ้าอัครมหาเสนาบดีจางลู่ผู้กุมอำนาจสูงสุดของแคว้นฉินเพื่อเจรจาขอความเมตตาสงบศึกแต่จนป่านนี้ข้าก็ยังหาหนทางเข้าพบท่านจางลู่ไม่ได้เลยไม่รู้ว่าท่านมีนิสัยใจคอเช่นไรฟ้านซุยแซงทำตาโตโอ้ใต้เท้าฉันโชคดีนักแม้ข้าน้อยจะตกอับเป็นเพียงคนรับจ้างทั่วไปแต่เจ้านายของข้าน้อยนั้นมีความคุ้นเคยกับท่านอัครมหาเสนาบดีจางลู่เป็นอย่างดีข้าน้อยสามารถทำหน้าที่เป็นสารถีขับรถม้าพาใต้เท้าไปส่งถึงหน้าประตูจวนของท่านจางลู่ได้เลยนะขอรับสวีเจียดีใจจนเนื้อเต้นเขาคิดว่านี่คือโชคหล่นทับรีบตกปากรับคำทันทีโดยไม่ฉุกคิดเลยแม้แต่น้อยว่ากำลังเดินก้าวเข้าสู่ปากพยัคฆ์อย่างเต็มตัวฟ้านซุยในชุดขอทานที่สวมทับด้วยเสื้อไหมของสวีเจียก้าวขึ้นไปทำหน้าที่จับบังเหียนเป็นสารถีขับรถม้านำทางสวีเจียมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางนครเสียนหยางภาพนี้ช่างคล้ายคลึงกับตอนที่สิ้นหลิงจวินขับรถม้าให้โหวอิงเสียเหลือเกินครับแต่เจตนานั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเมื่อรถม้าแล่นมาจอดเทียบที่หน้าประตูจวนอันมโหฬารตระการตาของอัครมหาเสนาบดีแคว้นฉินทหารยามร่างยักษ์นับ10 นายยืนเรียงรายถือทวนตั้งตระหง่านบรรยากาศน่าเกรงขามจนสวีเจียไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงฟ้านซุยหันมาบอกสวีเจียด้วยน้ำเสียงซื่อๆใต้เท้ารอข้าน้อยอยู่ตรงนี้ประเดี๋ยวนะขอรับข้าน้อยจะเดินเข้าไปแจ้งแก่ทหารยามด้านในให้ล่วงหน้าว่ามีราชทูตแคว้นเว่ยมาขอเข้าพบพูดจบฟ้านซุยก็กระโดดลงจากรถม้าเดินอาดๆผ่านแถวทหารยามเข้าไปในจวนอย่างสง่าผ่าเผยโดยไม่มีทหารคนใดกล้าเอ่ยปากห้ามปรามหรือขัดขวางเลยแม้แต่คนเดียวสวีเจียนั่งรออยู่บนรถม้าท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเวลาผ่านไป1 ก้านทูบผ่านไป1 ชั่วยามฟ้านซุยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเดินกลับออกมาความกระวนกระวายใจเริ่มกัดกินสวีเจียเขาตัดสินใจลงจากรถม้าเดินเข้าไปหาทหารยามที่เฝ้าประตูค้อมตัวลงอย่างสุภาพแล้วเอ่ยถามพี่ชายทหารข้าน้อยเป็นราชทูตจากแคว้นเว่ยไม่ทราบว่าสารถีขับรถม้าของข้าที่ชื่อว่าฟ้านซุยซึ่งเดินเข้าไปเมื่อครู่ใหญ่นั้นเหตุใดจึงหายเงียบไปนานนัก
เขาได้ไปกราบทูลท่านอัครมหาเสนาบดีให้ข้าแล้วหรือยังทหารยามแคว้นฉินขมวดคิ้วมองหน้าสวีเจี้ยด้วยสายตาเหมือนมองคนวิกลจริตก่อนจะตวาดกลับเสียงดังลั่นจะพูดพล่อยอะไรของเจ้าสารถีขับรถม้าที่ไหนกันคนชื่อฟ้านซุยอะไรข้าไม่เห็นรู้จักชายที่สวมเสื้อไหมเดินผ่านประตูเข้าไปเมื่อครู่นี้คือท่านจางลู่อัครมหาเสนาบดีผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นฉินเจ้านายของพวกข้าต่างหากเล่าไอ้โง่เอ้ยเปรี้ยงประโยคนี้ฟาดฟันลงมากลางกระหม่อมของสวีเจี้ยครับท่านผู้ฟังร่างกายของราชทูตแคว้นเว่ยแข็งทื่อราวกับถูกสาปเลือดในกายจับตัวเป็นก้อนน้ำแข็งหัวใจหล่นวูบลงไปกองอยู่ที่ตะตุ่มความจริงอันน่าสยดสยองกระแทกหน้าเขาฟ้านซุยคือจางลู่อดีตที่ฆ่าที่เขาเคยสั่งให้คนปัสสาวะรดในส้วมบัดนี้คือผู้กุมอำนาจสูงสุดของมหาอำนาจตะวันตกผู้ถือดาบอายสิทธิ์ที่จะบดขยี้แคว้นเว่ยให้แหลกเป็นจุนสวีเจียรู้ตัวทันทีว่าเขาได้เดินเข้ามาสู่ลานประหารด้วยสองเท้าของตนเองเสียแล้วความหวาดกลัวตายพุ่งทะยานถึงขีดสุดเขาเข่าอ่อนสุดลงไปกองกับพื้นหิมะสั่นสะท้านไปทั้งร่างตามธรรมเนียมโบราณเมื่อผู้ทำผิดรู้ตัวว่ามีโทษมหันตภัยสวีเจียรีบปลดเสื้อคลุมของตนเองออกจนเปลือยท่อนบนท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของการยอมรับผิดและรอรับการลงทันเขาไม่ได้ลุกขึ้นเดินแต่เขาคลานด้วยเข่าทั้งสองข้างผ่านประตูจวนเข้าไปอย่างน่าสมเพชที่สุดภายในโถงใหญ่ของจวนอัครมหาเสนาบดีบรรยากาศตึงเครียดและน่าเกรงขามสุดขีดทหารองครักษ์สวมเกราะหนักยืนตั้งแถวสองข้างทางตรงกลางโถงฟ้านซุยบัดนี้ได้ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาสวมชุดคลุมอัครมหาเสนาบดีสีดำคลิบทองอันวิจิตรการตานั่งตระหง่านอยู่บนตั่งหยกด้วยท่วงท่าของราชสีห์ผู้พร้อมจะขย่ำเหยื่อในตาของเขาทอประกายอำมหิตจ้องมองลงมาอย่างร่างที่กำลังคลานเข้ามาสวีเจียคลานมาหยุดอยู่เบื้องหน้าบันไดตั่งหยกเขาก้มหน้าโขกศีรษะกระแทกพื้นหินอย่างรุนแรงครั้งแล้วครั้งเล่าจนหน้าผากแตกเลือดอาบร้องไห้คร่ำครวญด้วยเสียงอันน่าเวทนาข้าน้อยมีบาปหนาข้าน้อยมีตาหาขอบฟ้าไม่ข้าน้อยสมควรตายเป็นหมื่นๆครั้งไต่เท้าจางลู่ไต่เท้าฟ้านซุยได้โปรดอภัยให้แก่ความโง่เขลาของข้าน้อยด้วยเถิดฟ้านซุยนั่งมองภาพอดีตเจ้านายที่เคยหยิ่งพยองบัดนี้กลายเป็นสุนัขที่คลานอยู่แทบเท้าเขาไม่รีบร้อนเอ่ยปากปล่อยให้ความเงียบและความกลัวกัดกินจิตใจของสวีเจียจนถึงขีดสุดก่อนจะเปล่งเสียงที่ดังกังวานและเย็นเยียบก้องไปทั้งโถงสวีเจียเจ้าจำได้หรือไม่ว่าเจ้ามีความผิดต่อข้ากี่ประการสวีเจียตัวสั่นเทาโขกศีรษะรัวๆข้าน้อยโง่เขลาข้าน้อยจำไม่ได้ครับข้าน้อยรู้เพียงว่าข้าน้อยสมควรตายเช่นนั้นข้าจะทบทวนให้เจ้าฟังฟ้านซุยกระแทกเสียงความผิดประการที่หนึ่งเมื่อครั้งที่ข้าติดตามเจ้าไปแคว้นฉีกษัตริย์ฉีเห็นถึงสติปัญญาของข้าจึงมอบทองคำให้แต่เจ้ากลับอิจฉาริษยานำความเท็จไปทูลเว่ยฉีว่าข้าขายชาตินี่คือโทษฐานใส่ร้ายป้ายสีทำลายความจงรักภักดีของข้าความผิดประการที่สองเมื่อเว่ยฉีสั่งลงทันข้าโบยตีข้าจนซี่โครงหักฟันหลุดร่วงเจ้าซึ่งเป็นเจ้านายโดยตรงกลับนั่งดูดายมีหนำซ้ำยังหัวเราะเยาะและปล่อยให้พวกมันลากข้าไปทิ้งในส้วมซึมให้แขกเรือปัสสาวะรถนี่คือโทษฐานสมรู้ร่วมคิดไร้มนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกข้อกล่าวหาเปรียบเสมือนหอกที่พุ่งแทงทะลุใจสวีเจียเขารู้ตัวว่าด้วยความผิดเหล่านี้ต่อให้เขามี10 หัวก็ไม่พอให้ตัดความผิดของเจ้าโทษสถานเดียวคือสับเป็นหมื่นชิ้นเลาะกระดูกแล่เนื้อโยนให้สุนัขกินฟ้านซุยประกาศก้องทหารองครักษ์ขยับหอกเตรียมพร้อม
สวีเจียหลับตาปีนรอรับความตาย แต่ทว่าในวินาทีที่มัจจุราชกำลังจะเงื้อเขี่ยวฟ้านซุยกลับชูมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทหารหยุด เขาจับชายเสื้อคลุมผ้าไหมบุสำลีที่สวีเจียเพิ่งจะสละให้เขาเมื่อไม่กี่ชั่วยามก่อนหน้านี้ ซึ่งเขายังคงสวมมันซ้อนทับอยู่ด้านในสวีเจียน้ำเสียงของฟ้านซุยอ่อนลงเล็กน้อยแต่ยังคงความเด็ดขาดตามกฎแห่งเวรกรรมข้าสมควรจะตัดหัวเจ้าทิ้งเสียเดี๋ยวนี้แต่ทว่าเมื่อครู่นี้ตอนที่ข้าสวมรอยเป็นขอทานยืนหนาวสั่นอยู่กลางพายุหิมะเจ้ากลับยินยอมสละเสื้อไหมตัวนี้คลุมไหล่เพื่อคลายหนาวให้แก่ข้าฟ้านซุยลูบเนื้อผ้าไหมนั้นช้าๆการกระทำของเจ้าในวันนี้มันพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าลึกๆแล้วในใจของเจ้ายังหลงเหลือความเมตตาและความเป็นมนุษย์อยู่บ้างเจ้ายังมีความรู้สึกเวทนาต่อเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากและเพียงเพราะเสื้อไหมตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่มันต่อลมหายใจซื้อชีวิตของเจ้าเอาไว้ได้โอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือความคลาสสิกของปรัชญากรรมตามสนองในหน้าประวัติศาสตร์ครับการตัดสินใจทำความดีเพียงเล็กน้อยด้วยความบริสุทธิ์ใจในเสี้ยววินาทีกลับกลายเป็นเกราะคุ้มภัยที่ทรงพลังยิ่งกว่ากองทัพใดๆสวีเจียรอดตายจากข้อหาทรมานเพียงเพราะเขายังมีเศษเสี้ยวของความเห็นอกเห็นใจเหลืออยู่สวีเจียร้องไห้โฮออกมาด้วยความตื้นตันและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งโขกศีรษะขอบคุณฟ้านซุยที่ไม่ฆ่าตนจงเก็บหัวของเจ้ากลับไปเถิดสวีเจียแต่จงฟังคำสั่งของข้าให้ดีฟ้านซุยเปลี่ยนโหมดกลับมาเป็นยอดกุนซือผู้คุมเกมเจ้าจงรีบสายหัวกลับไปที่แคว้นเว่ยและนำถ้อยคำของข้าไปกราบทูลกษัตริย์แคว้นเว่ยทุกตัวอักษรบอกกษัตริย์ของเจ้าว่าแคว้นฉินจะไม่ฆ่าราชทูตแต่ข้อเรียกร้องเดียวของแคว้นฉินในการถอยทัพก็คือฟ้านซุยเน้นเสียงทีละคำดุดันราวกับฟ้าผ่าจงตัดหัวของอัครมหาเสนาบดีเว่ยฉีไอสารเลวที่สั่งซ้อมข้าแล้วใส่กล่องไม้ส่งมาบรรณาการให้ข้าที่เสียนหยางเดี๋ยวนี้หากภายใน1 เดือนข้าไม่ได้เห็นหัวของเว่ยฉีกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินจะบุกเข้าเหยียบย่ำนครต้าเหลียงให้ราบเป็นหน้ากลองและจะฆ่าล้างโคตรชาวเว่ยไม่ให้เหลือรอดแม้แต่ชีวิตเดียวไปได้สวีเจียรีบลุกขึ้นก้มหน้าก้มตาถอยหลังออกไปจากโถงด้วยความหวาดกลัวจนสติแทบหลุดเขารีบขึ้นรถม้าควบตะบึงกลับแคว้นเว่ยเพื่อนำสารแห่งความตายนี้ไปมอบให้กษัตริย์การชำระแค้นของฟ้านซุยดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับท่านผู้ฟังเขาใช้ยุทธศาสตร์ตีใกล้ที่ตนเองคิดค้นขึ้นผสานกับการทวงหนี้เลือดส่วนตัวบีบบังคับให้แคว้นเว่ยต้องเป็นผู้ลงมือสังหารขุนนางใหญ่ของตนเองโชคชะตาของเว่ยฉีผู้ที่เคยเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองและสั่งทิ้งคนลงส้วมอย่างเลือดเย็นจะพบกับจุดจบเช่นไรและนโยบายตีใกล้ผูกมิตรไกลของฟ้านซุยจะนำพาแคว้นฉินก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ระดับไหนเรื่องราวอันตื่นเต้นและบีบคั้นหัวใจของศพคืนชีพผู้เปลี่ยนโลกก็ได้ดำเนินมาถึงจุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดแล้วครับท่านผู้ฟังแล้วรู้สึกขนลุกไปกับศิลปะการแก้แค้นของฟ้านซุยไหมครับนี่แหละครับที่เขาว่ากันว่าอย่าดูถูกคนที่ตกต่ำเพราะวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นผู้กุมชะตาชีวิตของคุณมาร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและอย่าลืมกด subscribe มหากาพย์เลียดก๊กเพื่อติดตามเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้ต่อไปครับในพาร์ทหน้าซึ่งเป็นเฟส 2 Exclusive Analysis เราจะมาถอดรหัสมหายุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลในมุมมองของ Business Strategy และ Geopolitics กันแบบลึกซึ้งว่าทำไมกลยุทธ์นี้ถึงเป็นปรัชญาการตลาดยุคใหม่ที่ธุรกิจชั้นนำยังคงใช้อยู่และวิเคราะห์การทำ Disruptive Politics ของฟ้านซุยที่ผ่าตัดองค์กรแคว้นฉินจนเกลี้ยงเกลารับรองว่าคมกริบและได้สติปัญญาไปปรับใช้แน่นอนครับห้ามพลาดเด็ดขาด
ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ร่วมดำดิ่งลงไปในขุมนรกแห่งความอัปยศและทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งอำนาจไปพร้อมกับบุรุษนามว่าฟ้านซุยกันมาแล้ว บัดนี้ฝุ่นควันแห่งความแค้นและการชิงไหวชิงพริบเริ่มจางลง แต่ทว่าสิ่งที่ฟ้านซุยได้ทิ้งไว้ให้กับประวัติศาสตร์แผ่นดินจีนไม่ได้มีเพียงแค่ตำนานการล้างแค้นอันสะใจเท่านั้นครับ แต่มันคือมรดกทางความคิดและยุทธศาสตร์ระดับมาสเตอร์พีซที่ส่งผลให้แคว้นฉินสามารถรวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวได้ในยุคของจินซีฮ่องเต้ ในเฟสของ Exclusive Analysis วันนี้ ผมขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่าน ถอดหมวกของนักเรียนประวัติศาสตร์ออก แล้วสวมสูตรผู้บริหารระดับสูง เพื่อมาเจาะลึกวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ ผ่านเลนส์ของการบริหารกลยุทธ์ธุรกิจ Business Strategy ภูมิรัฐศาสตร์ Geopolitics และจิตวิทยาองค์กร Corporate Politics กันครับ เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมยุทธศาสตร์ ตีใกล้ ผูกมิตรไกล ถึงเป็นปรัชญาการตลาดที่ล้ำหน้าที่สุด และการผ่าตัดองค์กรของฟ้านซุยได้ฝากบทเรียนราคาแพงอะไรไว้ให้กับคนทำงานยุคใหม่บ้าง 1. หยวนเจียวจิ้งกง ตีใกล้ ผูกมิตรไกล ปรัชญาการตลาดยุคใหม่ และการครอบครอง Market Share ท่านผู้ฟังครับ หากเราเปรียบเทียบแผ่นดินจ้านกัวเป็นตลาดเสรี และ7มหาอำนาจเป็นบริษัทคู่แข่งที่กำลังขับเคี่ยวกันเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด Market Share เราจะเห็นความอัจฉริยะของฟ้านซุยได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ ก่อนหน้าที่ฟ้านซุยจะก้าวเข้ามาแคว้นฉินภายใต้การนำของมหาอุปราชเว่ยหร่านใช้วิธีการทำธุรกิจแบบก้าวกระโดดข้ามพรมแดน นั่นคือการส่งกองทัพข้ามแคว้นหานและแคว้นเว่ยไปโจมตีแคว้นฉีที่อยู่ไกลสุดกู่ในมุมมองของธุรกิจนี่คือการที่บริษัทของคุณแคว้นฉินพยายามไปเปิดตลาดในต่างประเทศที่อยู่ห่างไกลโดยที่ซัพพลายเชนหรือระบบโลจิสติกส์ของคุณยังต้องพึ่งพาการเดินผ่านพรมแดนของบริษัทคู่แข่งรายอื่นอยู่เลยมันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อทำแบบนั้นต่อให้ทีมเซลส์ของคุณกองทัพจะเก่งกาจไปตีตลาดแคว้นฉีได้สำเร็จได้รายได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำแต่คุณไม่สามารถตั้งสาขาถาวรหรือรักษาฐานลูกค้านั้นไว้ได้เลยเพราะคุณไม่มีพรมแดนติดกับพวกเขาหากคู่แข่งตรงกลางแคว้นหานและแคว้นเว่ยเกิดหัวกันปิดเส้นทางขนส่งสินค้าขึ้นมาสาขาในแคว้นฉีของคุณก็จะถูกตัดขาดและล้มละลายในทันทียุทธศาสตร์เดิมของเว่ยหร่านจึงเป็นการลงทุนสูงความเสี่ยงสูงแต่ผลตอบแทนไม่ยั่งยืนสิ่งที่เว่ยหร่านได้กลับมามีเพียงผลกำไรระยะสั้นที่เข้ากระเป๋าตัวเอง KPI ส่วนตัวแต่บริษัทแม่แคว้นฉินกลับสูญเสียทรัพยากรไปมหาศาลแต่เมื่อฟ้านซุยเสนอวิสัยทัศน์หยวนเจียวจิ้นกงตีใกล้ผูกมิตรไกลนี่คือการพลิกโฉมหน้าตำรากลยุทธ์เลยครับท่านผู้ฟังฟ้านซุยบอกว่าจงหยุดข้ามแดนไปผูกมิตรกับคนไกลแล้วหันมาตีกินคนใกล้ตัวเสียก่อนในเชิงธุรกิจนี่คือการ dominate your backyard หรือการยึดครองตลาดใกล้ตัวให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียก่อนครับฟ้านซุยสั่งให้แคว้นฉินส่งทูตพร้อมของกำนันไปผูกมิตรกับแคว้นฉีและแคว้นฉู่การทำแบบนี้ในโลกธุรกิจก็เหมือนการไปทำข้อตกลง Non-Disclosure Agreement NDA หรือพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ชั่วคราวกับคู่แข่งรายใหญ่ที่อยู่คนละภูมิภาคเพื่อให้พวกเขานิ่งเฉยไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการแข่งขันในภูมิภาคของเราเมื่อคู่แข่งรายใหญ่ตายใจและยืนดูอยู่เฉยๆแคว้นฉินก็หันมาใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองหรือ Pac-Man Strategy ค่อยๆบดขยี้แย่งชิง Market Share จากแคว้นหานและแคว้นเว่ยซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งที่อยู่ติดรั้วบ้านทันทีข้อดีที่มหาศาลที่สุดของการตีใกล้คืออะไรทราบไหมครับท่านผู้ฟังคือเมื่อคุณตีเมืองชายแดนของเขาแตกดินแดนนั้นจะถูกเชื่อมต่อกลายเป็นอาณาเขตเนื้อเดียวกันกับแคว้นฉินในทันทีโลจิสติกส์ไม่ต้องข้ามประเทศอีกต่อไปคุณสามารถส่งผู้ว่าราชการไปปกครองเก็บภาษีเกณฑ์ทหารและใช้ดินแดนนั้นเป็นฐานทัพก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงนี่คือหลักการเดียวกับการขยายธุรกิจแบบ Sustainable Growth การเติบโตอย่างยั่งยืนครับบริษัทยักษ์ใหญ่ในยุคปัจจุบันอย่าง Amazon หรือ Walmart ก็เริ่มจากการกินรวบส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจหลักของตนเองเช่นหนังสือหรือร้านค้าปลีกในอเมริกา
จนแข็งแกร่งไร้เทียมทานเสียก่อน แล้วค่อยๆขยายออกไปยังอุตสาหกรรมหรือภูมิภาคที่อยู่ติดกันฟ้านซุยได้สอนให้เรารู้ว่าอย่าโลภมากกระโดดข้ามขั้นจงสร้างรากฐานให้แน่นหนา กินพื้นที่ทีละคืบทีละศอก แล้วในที่สุดแผ่นดินทั้งหมดก็จะตกเป็นของคุณอย่างสมบูรณ์แบบครับ 2. Disruptive Politics การผ่าตัดองค์กร และศิลปะการริบอำนาจ ประเด็นต่อมาที่น่าขนลุกและเป็นกรณีศึกษาที่ทรงคุณค่ามากที่สุด คือทักษะการทำ corporate restructuring หรือการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ของฟ้านซุยครับ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงองค์กรที่กษัตริย์เฉาเซียงหวังเป็น CEO ดูนะครับ CEO ท่านนี้มีตำแหน่ง มีหน้าตา แต่ไร้ซึ่งอำนาจบริหาร เพราะถูกบอร์ดบริหาร ซึ่งก็คือพระพันปีเสวียนและมหาอุปราชเว่ยหรานกุมอำนาจไว้เบ็ดเสร็จ บอร์ดบริหารชุดนี้ไม่ได้ทำงานเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของผู้ถือหุ้น ประชาชนแคว้นฉิน แต่กลับมี conflict of interest ผลประโยชน์ทับซ้อน ใช้ทรัพยากรของบริษัทไปขยายอำนาจและกระเป๋าเงินของตระกูลตนเองฟ้านซุยในฐานะที่ปรึกษาองค์กร consultant ที่ถูกเชิญเข้ามาแก้วิกฤต เขาไม่ได้ใช้วิธีการแบบหักด้ามพร้าด้วยเข่าครับ ถ้าระดับ CEO สั่งปลดบอร์ดบริหารที่เป็นคนในครอบครัวแบบกระทันหัน องค์กรจะต้องเผชิญกับคลื่นใต้น้ำ พนักงานประท้วง และเกิดสงครามกลางเมืองอย่างแน่นอน วิถีของฟ้านซุยคือศิลปะการริบอำนาจที่นุ่มนวลแต่เลือดเย็นที่สุดครับ เขาเริ่มจากการใช้เข็มเล่มเล็กๆ แทงเข้าไปที่จุดเจ็บปวดที่สุดของ CEO ด้วยการตะโกนกลางระเบียงวังว่าแคว้นฉินไม่มีกษัตริย์ มีแต่พระพันปีและมหาอุปราช นี่คือการทำช็อกเทอราปีหรือการกระตุกเตือนอย่างรุนแรงให้ CEO ตระหนักรู้ถึงหายนะที่กำลังจะมาถึงเพื่อทลายกำแพงแห่งความเคยชิน เมื่อ CEO ตาสว่างฟ้านซุยไม่ได้เสนอให้จับเว่ยหรานไปประหารครับ แต่เขาเสนอให้ค่อยๆลิดรอนอำนาจอย่างแยบคาย ในโลกของธุรกิจยุคใหม่ วิธีการของฟ้านซุยก็คือการค่อยๆแทรกซึมผู้บริหารระดับกลาง middle management ที่เป็นคนรุ่นใหม่และมีความจงรักภักดีต่อ CEO โดยตรงเข้าไปเสียบแทนที่คนของเว่ยหรานทีละตำแหน่งทีละแหน่งโดยอ้างเหตุผลเรื่องการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพื่อประสิทธิภาพจากนั้นก็อาศัยจังหวะที่มีปัญหาข้ออ้างเรื่องชายแดนหรือโปรเจกต์ใหม่สั่งย้ายบรรดาญาติพี่น้องของเว่ยหรานซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญให้ออกไปประจำการยังสาขาในต่างจังหวัดที่ห่างไกลศูนย์กลางอำนาจเมื่อแขนขาถูกตัดขาดฐานเสียงถูกกระจายออกไปมหาอุปราชเว่ยหรานก็กลายเป็นเพียงพยัคฆ์ไร้เขี้ยวที่โดดเดี่ยวอยู่ในเมืองหลวงและในวินาทีนั้นเองกษัตริย์ฉินก็เพียงแค่ออกคำสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการริบอำนาจทางการทหารกลับคืนสู่บัลลังก์โดยไม่มีการต่อต้านหรือเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดเดียวนี่คือความอัจฉริยะของการบริหารการเมืองในองค์กรครับท่านผู้ฟังการแก้ปัญหาคอร์รัปชันหรือผู้มีอิทธิพลในองค์กรผู้นำที่ฉลาดจะไม่ทุบโต๊ะประกาศสงครามให้ตื่นตูมแต่จะใช้สติปัญญาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำค่อยๆดึงทรัพยากรและอำนาจออกจากมือศัตรูอย่างเงียบเชียบรู้ตัวอีกทีศัตรูก็ไม่มีแรงแม้แต่จะยกมือคัดค้านแล้วครับ 3. จิตวิทยาการล้างแค้นทำไมเสื้อไหมเพียงตัวเดียวถึงซื้อชีวิตสวีเจียได้และประเด็นสุดท้ายที่เราไม่อาจข้ามไปได้เลยก็คือฉากไคลแม็กซ์ที่ฟ้านซุยเผชิญหน้ากับสวีเจียอดีตเจ้านายที่เคยส่งเขาไปลงนรกครับในมุมมองของปุถุชนทั่วไปการล้างแค้นที่สะใจที่สุดคือการลากสวีเจียมาสับเป็นชิ้นๆให้สะสมกับความเจ็บปวดที่เคยได้รับแต่ฟ้านซุยกลับเลือกที่จะไว้ชีวิตสวีเจียเพียงเพราะสวีเจียเคยมอบเสื้อไหมบุสำลีให้เขาในตอนที่เขาปลอมตัวเป็นขอทานทำไมยอดกุนซือผู้เด็ดขาดถึงได้ใจอ่อนกับเรื่องแค่นี้ท่านผู้ฟังครับนี่ไม่ใช่ความใจอ่อนแต่มันคือความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence และการใช้จิตวิทยาการปกครองขั้นสูงสุดครับฟ้านซุยรู้ดีว่าบัดนี้เขาคืออัครมหาเสนาบดีแห่งมหาอำนาจแคว้นฉินทั่วทั้งแผ่นดินกำลังจับตามองทุกฝีก้าวของเขาหากเขาสั่งประหารสวีเจียที่เป็นราชทูต
โลกจะจดจำเขาในฐานะทรราชผู้บ้าคลั่งการล้างแค้นส่วนตัวแว่นแคว้นต่างๆจะหวาดกลัวและต่อต้านแคว้นฉินอย่างหนักหน่วงขึ้นไปอีกแต่การที่เขาอ้างเรื่องเสื้อไหมตัวเดียวเพื่อไว้ชีวิตสวีเจียมันคือการทำ PR Public Relation หรือการสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดให้กับตัวเขาเองและแคว้นฉินครับฟ่านซุยกำลังส่งข้อความอันดังกึกก้องไปถึงผู้คนทั้ง7แคว้นว่าดูสิขนาดคนที่เคยทำร้ายข้าเจียนตายเพียงแค่เขามีเมตตาให้เสื้อข้า1 ตัวข้ายังซาบซึ้งและละเว้นชีวิตให้แคว้นฉินภายใต้การนำของข้าเป็นแคว้นที่มีคุณธรรมรู้จักแยกแยะบุญคุณความแค้นหากผู้ใดทำดีต่อแคว้นฉินแม้เพียงเศษเสี้ยวย่อมได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาลแต่หากผู้ใดตั้งตนเป็นศัตรูเยี่ยงเว่ยฉีย่อมต้องถูกบดขยี้จนสิ้นซากการกระทำนี้ทำให้เหล่านักปราชญ์และผู้คนต่างแคว้นที่ได้ยินเรื่องราวต่างพากันสรรเสริญในความใจกว้างและยุติธรรมของฟ่านซุยภาพลักษณ์ของแคว้นฉินที่เคยดูโหดเหี้ยมป่าเถื่อนกลับดูมีอารยธรรมและมีเหตุผลขึ้นมาในสายตาของปัญญาชนส่วนตัวซุบีเจียเองการที่ต้องรอดชีวิตกลับไปพร้อมกับภารกิจบังคับให้กษัตริย์เว่ยฆ่าอัครมหาเสนาบดีเว่ยฉีมันก็คือการทนทุกข์ทรมานทางใจที่แสนสาหัสและเป็นการยืมมือศัตรูฆ่าศัตรูที่แยบยลที่สุดการบริหารหนี้แค้นของฟ่านซุยจึงไม่ใช่การใช้อารมณ์วู่วามแต่มันคือการใช้ความแค้นเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองระดับชาติได้อย่างงดงามหมดจดครับตำนานการคัมแบ็กของฟ่านซุยจากศพในส้วมมรณะสู่ยอดกุนซือผู้พลิกกระดานจ้านกัวได้ทิ้งบทเรียนอันล้ำค่าไว้ให้พวกเราทุกคนครับไม่ว่าวันนี้คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเพียงใดถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งถูกเจ้านายแย่งผลงานหรือถูกสังคมเหยียบย่ำจนแทบจะหมดลมหายใจจงอย่าปล่อยให้เพลิงแค้นเผาผลาญสติปัญญาของคุณแต่จงใช้มันเป็นพลังงานในการลับคมความคิดอดทนรอคอยจังหวะเวลาอย่างเงียบเชียบและเมื่อโอกาสมาถึงจงก้าวขึ้นมาวางกลยุทธ์ตีใกล้ผูกมิตรไกลในชีวิตของคุณเองสร้างรากฐานให้มั่นคงแล้วพลิกกระดานกลับมาเป็นผู้ชนะอย่างสง่างามครับและนี่คือทั้งหมดของมหากาพย์เลียดก๊กกลยุทธ์ตีใกล้ผูกมิตรไกลครับท่านผู้ฟังฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรนำไปปรับใช้ในองค์กรหรือในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับใครที่เคยเจอประสบการณ์ลูกน้องเก่ากลับมาเป็นเจ้านายหรือการปรับโครงสร้างองค์กรแบบสั่นสะเทือนมาร่วมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับหากท่านผู้ฟังชื่นชอบการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งและเต็มเปี่ยมไปด้วยกลยุทธ์ทางธุรกิจแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมหากาพย์เลียดก๊กของเราด้วยนะครับเพราะใน EP ถัดไปผลกรรมของเว่ยฉีจะลงเอยอย่างไรและเมื่อยุทธศาสตร์ตีใกล้ของแคว้นฉินเริ่มต้นบทขยี้แผ่นดินตรงม้วนความพินาศและสมรภูมิเลือดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะปะทุขึ้นเรื่องราวจะดุเดือดและเข้มข้นขนาดไหนห้ามพลาดรับฟังใน EP หน้าโดยเด็ดขาดครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสติปัญญาที่เฉียบคมดังฟ่านซุยสวัสดีครับ